สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้แน่นอนยังคงติดตามเรื่องของการเมืองนะครับอีกประมาณสัปดาห์นิดๆก็จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์คือการเลือกตั้งล่วงหน้าคือวันอาทิตย์นี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็แน่นอนปากกาในมือของท่านเราจะร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศนะครับและอย่างที่ผมสัญญาไปในรายการถกไม่เถียงมาตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเชิญเรียนเชิญนะพรรคต่างๆเพื่อที่จะให้เกียรติรายการนะฮะมาพูดคุยกันนะถึงประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับการเมืองนะครับมีเรื่องของโพลด้วยนะมีเรื่องของโพลคะแนนนำใครนำใครไม่นำอะไรยังไงนะครับและยังมีเรื่องของกระแสรักชาติไม่รักชาติคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นการสร้างความแตกแยกให้กับประเทศชาติอีกระลอกหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับท่านแรกก่อนนะครับตั้งแต่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาตินะฮะท่านก็ไม่เคยได้มาเหยียบในรายการถกไม่เถียงเลยนะครับแต่วันนี้ท่านให้เกียรติได้คิวแล้วนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวณิชครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่วนซ้ายมือของผมนะครับมารายการหลายครั้งก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินเส้นทางการเมืองอีกหรือไม่อย่างไรต้องบอกว่าแต่ละอย่างที่ท่านพูดนะครับตึงครับผมบอกได้เลยนะฮะวิเคราะห์การเมืองจากประสบการณ์อย่างแท้จริงแต่วันนี้ท่านมาในนามของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทินสวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับก็ไหนๆผมก็โปรยมาแล้วเมื่อกี้นี้นะว่ารักชาติไม่รักชาติอย่างไรนะครับคุณผู้ชมโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรการปลุกกระแสรักชาติกับไม่รักชาติมาใช้หาเสียงในช่วงอย่างเงี้ยคุณคิดว่าได้ผลหรือไม่ช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับผู้ชมที่ชม YouTube อยู่ณตอนนี้นะครับและแน่นอนเราถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 นะครับอาจารย์เจตวันนี้ไปรำดาบมาอีกครั้งหนึ่งนะที่จังหวัดสิงห์บุรีเดี๋ยวคงได้ไล่เรียงกันนะครับเพราะมันเป็นคำถามที่ค้างคาใจนะพี่สาธิตนะว่าตั้งแต่ที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ถามแบบตรงไปตรงมาแล้วว่าที่มาที่ไปของการเต้นที่มาที่ไปของการตัดสินใจนะว่าทำไมมาลงเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็รำดาบด้วยนะฮะคุณสาธิตก็ต้องเตรียมตอบผมเหมือนกันนะว่าสุดท้ายทำไมตัดสินใจเลือกกลับมาเดินทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมภาพที่จังหวัดสิงห์บุรีกันครับเราตัดเสียงพี่เจตใช่ไหมนี่นะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นการรำเพื่อรำลึกถึงความเสียสละนะครับของชาวบ้านบางระจันนะครับที่ต่อสู้กับพม่าเพื่อรักษาดินแดนของไทยไว้ให้กับลูกหลานและอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษไทยอันนี้คือเป็นพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณใช่ครับคือทางบ้านบางระจันเนี่ยนะครับจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วบังเอิญว่าคือเนื่องจากว่าคุณชัยวุฒิก็เป็นคนสิงห์บุรีก็ไปร่วมงานเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ที่พิเศษก็คือว่าเนื่องจากว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ยในวันที่เป็นวันบวงสรวงนะครับจะต่างกับวันที่เป็นวันการจัดงานวันจัดงานเนี่ยจะมีแสดงแสงสีเสียงแล้วมีแสดงการสู้กันด้วยแต่วันที่เป็นวันบวงสรวงเนี่ยเป็นวันรำลึกถึงการเสียสละของวีรชนบ้านบางระจันทุกคนจะวางอาวุธจะไม่ใช้อาวุธมาต่อสู้กันนะครับทีเนี้ยก็อยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งถึงจะไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันแต่อยากจะรำอาวุธเพื่อเทิดทูนพวกท่านเพราะว่าพวกท่านเนี่ยใช้อาวุธในการที่ปกบ้านป้องเมืองมาแล้วก็เห็นที่ผมรำถวายความสักการะและถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับก็เลยคิดว่าก็คงรำได้
ก็เลย ชาวบ้านอยาก ก็เลยชักชวนไปครับ แล้วดาบนี่คือโทษนะอาจารย์ดูแล้วคล่องแคล่วนะอาจารย์คือซ้อมมาก่อนนะ ครับ ผมตกใจนะ เราก็คุ้นเคยกันมาพักหนึ่งนะครับ ไม่เคยคิดว่าจะ นึกไม่ถึง ใช่ไหม เอ่อ เคยซ้อมมาก่อนเลย ถ้าใครเห็นทั้งสองอันนะครับ ครับ จะเห็นว่าดาบตอนพระเจ้าตากเนี่ยนะครับจะเร็วมาก ครับ แต่ดาบอันนี้จะช้า เพราะ ดาบพระเจ้าตากคือต้องบอกว่าดาบพระเจ้าตากเนี่ยดาบเล็กนะครับเป็นดาบสั้น ครับ เป็นดาบที่ใช้สู้ระยะประชิด ครับ นะครับแต่ดาบวันเนี้ยถ้าใช้สู้เนี่ยนะครับต้องใช้ยืนสู้นะครับหรือใช้สู้บนหลังสัตว์ต่าง เช่นจะเป็นวัวควายหรือเป็นม้าก็ตามนะครับเป็นดาบที่ค่อนข้างยาวแล้วก็หนัก ซึ่งอันเนี้ยจริงๆไม่ได้เหมาะสำหรับเอามารำแบบอย่างรวดเร็ว ฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับเป็นดาบครู ครับ แล้วก็พี่น้องอยากจะให้ใช้ดาบเล่มนี้ครับอยากดาบคู่นี้ไม่ใช่ดาบเล่มนี้ดาบคู่นี้ครับ โทษนะฮะอาจารย์ซ้อมมาก่อน หรือว่าไปเรียนมาก่อน หรือว่าเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไงฮะหรือว่าซ้อมมาเพื่อการหาเสียงเอาพูดตรงๆในช่วงนี้หรือเปล่า ไม่ หรือยังไง ผมเรียนมาก่อนครับ ผมฝากตัวเป็นศิษย์ครูแปลงนับประพบประมวลนะครับซึ่งเป็นผู้สืบทอดมวยชัยยาสายตรงนะครับแล้วก็ครูแปลงเนี่ยต้องบอกว่าสรรพอาวุธทุกอย่างเนี่ย ครับ ได้หมดเลยนะครับจะเป็นมีดสั้นคือตั้งแต่สั้นที่สุดนะเอาหมัดมือก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีดสั้น ครับ ไล่มาเป็นดาบสั้นนะครับไล่มาเป็นดาบ เป็นทวนเป็นเงาเป็นหอกแหลนล้าวเป็นพรองเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ว่าผมเป็นลูกศิษย์ปลายแถวของท่านน่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมนะครับแต่ว่าฝากตัวเป็นศิษย์ท่านมาช้านานแล้วล่ะ นี่ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมเป็นภาษาชื่อนี่ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ง่ายนะต้องบอกว่ายากเหมือนกันนะครับ คือให้เราควงไม่ได้อะ ไม่มีทางผม ไม่มีทาง แค่น้ำหนักก็ไม่ไหวแล้วนะ อัน ฮะ นี้หนักดาบนี่หนักมาก งั้นผมถามก่อนที่ผมจะไปถามคุณสาธิตผมถามอาจารย์เจตแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับด้วยความเคารพนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ อันนี้คือจิตวิญญาณจริง ๆ ที่รำหรือว่าทำเพื่อการตลาดในช่วงหาเสียงแบบนี้อาจารย์ตรงๆเลย ไม่การตลาดเลยครับผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับมีสื่อมวลชนนะ อืม บอกผมมาเลย อืม ว่าเสียดายจัง อืม ทำไมตอนทำอะไรพวกเนี้ยไม่ขึ้นตัววิ่งนโยบายพักผมบอกไม่ ถ้าเป็นรำร่มนะครับ อันเนี้ยขึ้นได้นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นเต้นอะไรอย่างอื่นเนี่ยทำเพราะว่านโยบายพักมีที่เราต้องการจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์จริงๆไม่อยากใช้คำซอฟต์พาวเวอร์เลยแต่คนมันติดปากแล้วนะครับก็เลยใช้คำซอฟต์พาวเวอร์แต่การรำทั้งสองคราว ไม่เกี่ยวกับนโยบายพักไม่เกี่ยวกับการเมือง และไม่ประสงค์จะเอามันเป็นเรื่องการเมืองด้วย ไม่ได้ทำเพื่อการเมืองเลย ถ้าทำเพื่อการเมืองก็ทำแบบที่สื่อบอกแล้ว และสื่อมีตัวตนด้วยผมพูดอย่างนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นคนที่ถามผมถูกไหมครับแต่เราไม่ต้องการทำแล้วตอนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยคือคนก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ถวายดาบพอผมเข้าไปผู้ดูแลก็บอกว่าเนี่ยคือถวายสักการะพระองค์ท่านหน่อยใช่ไหม เป็นคนที่ดูแลที่สถานที่ เป็นคนดูแลไปถวาย บอกอาจารย์เจต แต่ไม่รู้นะ คนที่ดูแลก็ไม่รู้นะว่าผมรำดาบได้หรือไม่ แต่แค่บอกว่าเนี่ยถวายสักการะพระองค์ท่านหน่อย เราก็มีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นบูรพมหากษัตริย์ เป็นยอดนักรบ สิ่งที่เราจะถวายความสักการะต่อยอดนักรบ ครับ จะถวายความจงรักภักดีต่อยอดนักรบเนี่ย ครับ มันก็ต้องเชิงรบอ่ะทีนี้จริงๆเนี่ยผมท่านทางสังเกตนะผมจะรำปนๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากที่เป็นที่เปิดเผยพอผมก้มลงกราบพอผมเงยหน้ามาผมเห็นกล้อง ผมก็รู้แล้วล่ะว่าตามธรรมชาติเนี่ยน้องๆเขาก็เข้าใจแหละเขาก็ต้องถ่ายแล้วก็เอามาออกถูกไหมผมก็เลยรำปนๆไป เพราะว่าก็ไม่อยากจะใส่ไม้อะไรต่าง ครับ ๆ ถ้ามาเทียบกับที่บ้านบางระจันวันเนี้ย ครับ ไม้มันจะเยอะกว่าเยอะมากเลย ครับ อ่า ครับอาจารย์เจตมาในรายการเราหลายรอบเป็นก็ถือว่าเป็นนักวิเคราะห์การเมืองนะฮะเรื่องของกฎหมายต่างๆ ขาประจำรายการถกไม่เถียงด้วยนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับ การตัดสินใจมาลงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครักชาติ คิดอะไรอยู่ครับ เอาสั้นๆ 3 ข้ออนะครับเพื่อได้ไม่เสียเวลาคุณสาธิตด้วยนะครับ คุณสาธิตโดนคำถามแน่นอน ครับข้อที่1เนี่ย ครับ เขาบอกว่าคุณชัยวุฒินะครับซึ่งก็มีประวัติอยู่พรรคใหญ่ ๆ อะไรมานะครับและพรรคล่าสุดแล้วก็รู้อยู่เป็นพรรคพลังประชารัฐสิ่งที่คุยกันไม่สามารถบอกเป็นสาธารณะได้ไม่ควรมันจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3 ครับครับ แต่เอาเป็นว่าพบเห็นอะไรหลายอย่าง แล้วก็อยากที่จะทำพรรคในรูปแบบใหม่ ก็มาชวนผมคุยบอกเนี่ยอยากทำพรรคแบบนี้แบบนั้นจริงๆไม่ได้ชวนมาเป็นแคนดิเดตเลยนะชวนว่าลองให้คำปรึกษาหน่อยซิวิพากษ์วิจารณ์มานานเห็นพรรคการเมืองมาก็พอสมควรและที่สำคัญเนี่ยอย่าพูดก็มีความรู้สึกว่าผมก็มีความคุ้นเคยกับคสชอยู่บ้างใช่ไหมครับก็เลยก็คุยกัน อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะพอเราเห็นก็มีความตั้งใจดีนะข้อที่2ก็คือพอมาเจอพวกน้องๆอ่ะคำถามที่น้องๆถามเนี่ย ถามว่า อาจารย์ครับถ้าเกิดเราจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยจะมีที่ยืนในทางการเมืองให้เราบ้างไหมครับอาจารย์ครับถ้าเราเคารพพ่อแม่เนี่ยเราจะต้องไปอยู่สีนั้นอย่างเดียวไหมครับ
มันจะมีการเมืองอะไรให้พวกเราบ้างไหมเราก็เลยมันมีคนคิดอย่างนี้ด้วยวะแล้วถ้าเกิดมันมีคนคิดอย่างนี้แล้วไม่มีคนนำพาไปสู้เนี่ยใครจะพาไปล่ะท้ายสุดคือรัฐธรรมนูญครับมาตรา88 89เราก็มีส่วนร่วมร่างตอนนั้นบอกว่าให้เสนอคนนอกสิเสนอคนนอกจะดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคอาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นนักการเมืองอะไรก็ว่าไปด้วยนะมันจริงเปล่าวะลองดิเหตุที่ผมไม่เป็นบัญชีรายชื่อเบอร์ 1ทั้งที่คุณชัยวุฒิมีน้ำใจมากนะแล้วน้องๆในพรรคทุกคนก็มีน้ำใจนะจะให้ผมเป็นแคนดิเดตคนเดียวและให้เป็นบัญชีรายชื่อเบอร์ 1ด้วยนะแต่ว่าพอเราคุยผมก็บอกจะไปเสียโควต้าทำไมถูกไหมคุณชัยวุฒิก็เลยจะได้ช่วยกันด้วยเผื่อไปดีเบตเผื่อไปทำอะไรก็ส่ง2 คนแล้วก็จะยืนยันจะให้ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ 1ผมก็บอกไม่เพราะว่าอยากทดสอบไอ้มาตรา88 89นี้ด้วยว่าไอ้คนเป็นแคนดิเดตนายกอย่างเดียวมันจะได้เลยไหมเพราะว่ามันต้องได้มา25 คนนะมันถึงจะเสนอชื่อในสภาได้เราร่วมกันร่างกับเขาเราเห็นดีเห็นงามเนี่ยมันจะใช้ได้จริงไหมเราก็ต้องทดสอบดิ พิสูจน์เลย ใช่ ว่ากัน นี่คือเหตุผลหลักๆ3ข้อแต่ได้รู้ไปด้วยได้รู้แล้วคุณสาธิตล่ะครับ ครับ กลับมาครั้งที่ล่าสุดที่เราเจอกันยังไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคคนถามก่อนหน้านั้นว่าไปลงพักไหนตอบไม่ได้ใช่ ผมก็บอกขอโทษนะกูยังไม่รู้เลยเพราะมีความรู้สึกว่าไม่มีพักไหนที่ตรงใจเราเลยตอนนั้นแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มีคนโทรมาบอกว่ารู้ยังอดีตหัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยลาออกเฮ้ยจริงเหรอเพราะเขาไปยื่นใบลาที่กกตผมเลยโทรหาคุณอภิสิทธิ์ว่าท่านรู้ยังอภิสิทธิ์บอกรู้แล้วผมเลยถามเอาไงต่อคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเนี่ยกำลังคิดอยู่ตอนนั้นนะครับแล้วก็ตัดสินใจท่านมาลงเป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมก็ตัดสินใจว่าถ้าจะลงเล่นการเมืองเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคที่ใช่แล้วก็พรรคอื่นเนี่ยในความรู้สึกผมไม่ใช่ดังนั้นพอคุณอภิสิทธิ์กลับมาก็เลยกลับมาช่วยท่านแต่ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นรองหัวหน้าพรรคหรอกนะเพราะว่าตัดสินใจมาช่วยคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้บอกว่าจะให้มาเป็นอะไรนะครับผมมารู้ว่าวันที่ท่านเสนอชื่อวันที่18 ตุลาว่าเป็นรองหัวหน้าพรรครู้แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์บอกว่าผมจะเอาคุณมาช่วยผมครับก็เลยตัดสินใจไม่ต้องคิด2 รอบเลยครับมาทันทีใช่ครับคราวนี้พูดถึงกระแสของพรรคประชาธิปัตย์ท่านอภิสิทธิ์ภาคใต้มาใช่แรงมากเป็นอย่างนั้นจริงมาแรงมากคือผมก็ประหลาดใจนะครับตอนลงไปชุมพรสุราษฎร์เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยลงจากรถเนี่ยแบบคนแบบกรูมาด้วยคุณอภิสิทธิ์เนาะแล้วคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเวลาเขากอดเขาจับเนี่ยแรงกว่าปกติแรงกว่าปกติแบบเวลามือจับมันคือเป็นรอยเลยเนาะแล้วคนก็แบบคือคำพูดบอกว่ารอมานานแล้วนะเนี่ยกลับมาทันทีอยากเจอคิดถึงอะไรเงี้ยครับงั้นผมเลยมีความรู้สึกว่าคือคนใต้เนี่ยคนภาคใต้เนี่ยจะมีความผูกพันกับประชาธิปัตย์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าความเป็นพรรคอุดมการณ์เดิมมันหายไปเขาก็เลยไม่ได้เลือกพูดง่ายๆก็เหมือนกับคนที่รักกันวันหนึ่งก็ไม่มีความรู้สึกว่าเฉยๆกันเสียแต่พอวันนี้คุณอภิสิทธิ์กลับมาเขารู้สึกว่าอุดมการณ์พรรคกลับมาแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่รอคอยนะครับแต่ภาคใต้ดุเดือดมากไม่ใช่เหรอผมได้ยินเรื่องของกระแสโอเคกระแสของพรรคประชาธิปัตย์แรงแต่กระสุนก็นี่ไงหนักเหมือนกันอยากให้ครูตรงนี้ในฐานะที่ก็เป็นนักวิเคราะห์การเมืองคือติดตามเรื่องการเมืองเป็นคนการเมืองลงพื้นที่จริงเรื่องของกระสุนกับกระแสข่าวลือข่าวต่างๆที่มันออกมามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่เป็นกระสุนเขาบอกเป็นกระสุนคือภาคใต้เนี่ยการเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่หลังปี62นะครับการเมืองทั้งท้องถิ่นทั้งระดับชาตินะมันมีเรื่องปัจจัยเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเวลามันจ่ายเงินกันอย่างนี้ภาคใต้เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะเงินนะมันมีอิทธิพลกำกับมาด้วยโดยเฉพาะพวกผู้นำท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นที่วันนี้พอบอกกระแสดีนี่ไอ้เราก็กลัวว่ากระแสมันจะฝ่ากระสุนไหวไหมเนี่ยเพราะถ้าไปดูบริบทการเมืองนะครับความน่ากลัวก็คือการย้ายค่ายของสสเนี่ยเป็นข่าวชัดเจนมากก็มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหัวหนึ่ง30 40 50นี่พูดถึง30 40ไม่ใช่30 40หน่วยเป็นล้าน10 ล้านนะหน่วยเป็นล้านนะครับ10 ล้านอย่างนี้นะแล้วประชาธิปัตย์เนี่ยเดิมมีสสอยู่20กว่าคนในภาคใต้พลึบเดียวสสเขตหายไปเหลือ5 คนเหลือ5 คนแล้วให้ดูว่าย้ายไปไหนนะครับมันมีอยู่2 พรรคหลักๆแล้ว2 พรรคหลักๆนี่ที่น่าสนใจวันนี้ผมเจอคุณทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติท่านชัยบอกว่าสาธิตดูให้ดีนะเหมือนก็หัวกันนะว่าเอ้ยมันยังไงก็ไปดูเหมือนกับว่าถ้าพรรคนี้ได้สสเก่ามาลงเขตนี้อีกพรรคหนึ่งจะหลีกให้พรรคนี้ได้สสเก่ามาอยู่เขตนี้ไอ้พรรคนี้ก็จะหลีกให้ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับหัวกันอยู่นะครับในทางการเมืองแต่ว่าประเด็นของมันก็คือว่าพ
โพลที่ขึ้นเนี่ยมันต้องเจอกับกระแส แล้วตอนนี้คุณทีมคงได้ยินอาจารย์เจตคงได้ยินว่าเขาจดชื่อกันแล้ว คนก็ถามผมไอ้จดชื่อมันคืออะไรผมก็อธิบายคร่าวๆให้ฟัง เช็คชื่อ เช็คชื่อมันไม่ใช่แค่เช็คธรรมดา เช็คยังไง วิธีการก็คือสมมติใครจะซื้อเสียงเนี่ยเขาจะคำนวณว่าต้องการคะแนนเสียงเท่าไหร่ สมมติต้องการเท่านี้เนี่ยต้องการ100จะต้องซื้อ130เพื่อหัก30ถูกไหมฮะเขาจะมาตีว่าหมู่บ้านนี้ต้องการกี่เสียง สมมติต้องการ100เสียงเขาจะมีคนที่ไปคุมเสียง1คนหามา20ชื่อเขาจะไม่ให้เกินกว่า20เพราะจะโอกาสที่จะพลาดก็จะสูง20ต้องส่งชื่อก่อนนี่คือที่มาจดชื่อจดชื่อทำไมไปเข้าคอมพิวเตอร์นะเพื่อเช็คความซ้ำซ้อนนะเช็คกับทะเบียนบ้านนะมาครบไหมแล้วพอถึงเวลาโอเคปั๊บเงินซื้อเสียงที่จะไปเนี่ยก็จะไป1:20อันนี้ในบางหน่วยเลือกตั้งถึงขั้นมีการถ่ายรูปด้วยนะบัตรที่กาไปแล้ว ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ากกตอยู่ไหนอะ เนี่ยกำลังจะถามว่ากกตไม่ทราบเรื่องนี้แหละ นั่นน่ะสิมีคนให้ข้อสังเกตกับผมว่าเหมือนกกตหลบปัญหาเวลาพูดถึงเรื่องนี้ คือชาวบ้านพูดกันเยอะ แต่กกตพยายามหลบเลี่ยงไม่พูดถึงคล้ายๆอย่างนั้น คือตอนนี้จดชื่อนี่ผมว่าไปทุกจังหวัดในภาคใต้ ภาคอื่นผมไม่รู้นะ ไม่ได้สัมผัส แต่ว่าเห็นกกรพูดผมว่ามีทุกภาคทั่วประเทศซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นเช่นนั้นนะครับภาคใต้ตอนนี้บางเขตพื้นที่เนี่ยเปิดกันที่หัวละพันแล้วก็ถ้าไม่ไหวก็2 รอบเพราะตรงไหนโพลเราขึ้นเยอะเนี่ยในโพลเนี่ยวิชาการเขาบอกว่าถ้าโพลขึ้นเกิน50ซื้อเสียงเนี่ยจะแทบไม่มีผลเพราะฉะนั้นไอ้คำสัญญาจ่าย2 รอบก็มาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยกระแสมันจะฝ่ากระสุนไปได้ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับชาวบ้านแหละครับเพราะว่าเราพยายามบอกว่าเงินนี้นะมันเงินเทานะไม่ใช่เงินธรรมดานะ นี่คือมุมมองของคุณสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเสียงนะครับ ซึ่งเราก็ถามว่ากกตรู้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ๆผู้ว่าแบงค์ชาติเหมือนจะรู้นะฮะ เอาอย่างนี้ข้อมูลนะคือฮามากเลยนะครับ คุณวิทัยรัตนากร ท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าผู้ว่าแบงค์ชาตินั่นแหละครับ ออกมาเปิดเผยประเด็นหนึ่งฮือฮากันก็คือเรื่องของการเบิกถอนแบบแปลกๆนะอาจารย์เจตคุณสาธิตแปลกๆอย่างไรฟังเสียงท่านครับ เริ่มต้นจากเมื่อประมาณ10 กว่าวันที่แล้ว ขอความร่วมมือให้ธนาคารพาณิชย์รายงาน การเบิกเงินสดที่ผิดปกติ ถึงแม้ผมยังไม่มีอำนาจเราแบงก์ชาติยังไม่มีอำนาจก็ตาม ขอให้รายงาน และแล้วเราจะเข้าไปตรวจเส้นทางเงิน การตรวจเส้นทางเงินก็เป็นการขยายอำนาจของเราเหมือนกัน เป็นอำนาจที่เราเคยใช้ แต่เราหยุดการใช้มาหลาย10 ปี ดูครับไม่ช่วยกันก็ไม่มีใครทำพบว่าล็อตแรกเข้ามามีคนเบิกเงิน250 ล้านผมจะส่งปปงและกกตใครจะเบิกเงินสด250 ล้านถามจริงๆรายที่2เบิกเงินสด200 ล้านแบงค์ละ100จะไปยุคที่แบงค์ชาติเข้าไปดูพวกนี้ครับเพราะมันกัดกร่อนประเทศกัดกร่อนเศรษฐกิจของประเทศจริงๆโอ้นี่แรงมากเลยนะฮะท่านพูดแบบตรงไปตรงมาจะส่งปปงให้ไปตรวจสอบนะฮะคุณผู้ชมครับแบงค์ร้อยนะฮะ200 ล้านสงสัยเอาไปให้แม่ค้าทอนตังค์ของอย่างนั้นจ่ายสินค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เจ้าของตลาดมั้งอาจารย์เจตคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเรื่องของซื้อเสียงส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือวาทกรรมนะถ้ารักชาติกับไม่รักชาติให้เลือกเอาว่าจะเลือกฝ่ายไหนอย่างไร อันนี้มันเป็นวาทกรรมปกติหรือว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายที่กำลังจะสร้างความแตกแยกให้กับประเทศชาติอีกครั้งหนึ่ง2 ท่านคิดเห็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้าครับลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นลูกชิ้นปลาที่มีกลิ่นคาวของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลาเราผลิตตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทาง Thailand Post Mart นะครับ สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้านะครับที่ชุมชนผลิตนะครับเข้าสู่การจำหน่ายผ่าน thailandpostmart.com นะครับอยากจะฝากสินค้าของชุมชนบ้านปากน้ำปากพญาให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนนะครับ
โดยผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ เพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความยั่งยืน สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวห่านคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับแล้วก็ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาตินะครับรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวณิกนะฮะอาจารย์เจตครับอย่างนี้หลายคนเขาเขียนคอมเมนต์มาที่สิ่งที่คุณสาธิตกำลังเอาวิเคราะห์ก่อนหน้านี้นะเรื่องของการซื้อเสียงอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ถามว่ากกตไม่รู้เหรอมีท่านหนึ่งเขาเขียนมาน่าสนใจเขาบอกว่าจริงๆกกตก็รู้แหละแต่ชาวบ้านไม่กล้าไปแจ้งเพราะกลัวอันตรายในพื้นที่ สมมุติเกิดไปแจ้งความเมื่อกกตบอกจะให้รางวัลใช่ไหมก็ดำเนินคดีเฮ้ยชาวบ้านเขาอยู่ยังไงเขาก็กลัวสิอาจารย์เจตคิดยังไงซื้อเสียงลงพื้นที่อาจารย์เจตครั้งแรกที่ลงพื้นที่ในฐานะแคนดิเดตเจอได้กระแสเอาเรื่องกกตนะเอาเรื่องกกตก่อนนะปรับหมวกนิดนึงในฐานะที่เป็นอดีตกรรมาธิการยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะเราเขียน2 เรื่องเข้าไปไว้คือ1ไม่ต้องไปแจ้งถ้าพบเห็นพบเจอสามารถที่จะดำเนินการได้หมายถึงกกตถ้าเจอพบเห็นทำทันทีและจะเจอได้ยังไงก็เราเขียนผู้ตรวจการเลือกตั้งเข้าไปให้ซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งก็สามารถไปได้ทั่วประเทศคุณทินเชื่อไหมว่าพลิกกลับมาหมวกวันนี้วันแรกที่ไปสมัครนะ28 ธันวามีผู้ตรวจการเลือกตั้งคนหนึ่งลากผมไปต่อหน้ากล้องโทรทัศน์เลยแล้วอาจารย์เจตมาว่าผมว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งไม่ทำหน้าที่เลยผมนี่ทำหน้าที่ผมนี่จับหัวสวได้นี่ว่าไปเลยนะผมก็บอกผมขอโทษท่านก็ได้แต่ผมน่าผิดหวังไหมผมอบรมจากการที่กกตให้ผมไปช่วยถูกไหมผู้ตรวจการเลือกตั้งทั้งประเทศท่านมีคนเดียวที่จับได้เนี่ยแล้วมันมีอีกกี่คนอันนี้ต้องขอร้องเลยนะว่าท่านต้องทำหน้าที่เพราะว่าอย่างที่คุณสาธิตบอกมาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่อยากพูดว่าชาวบ้านบอกอะไรเราบ้างนะชาวบ้านชี้เลยว่าพรรคนั้นเอาเงินมาให้เท่านี้พรรคนี้เอาเงินมาให้เท่านั้นเจาะจงเลยแต่ว่าเราพูดไม่ได้คือนึกออกไหมเรามาลงคัดเลือกด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่พูดเพราะว่ามันน่าเกลียดถูกไหมแต่ชาวบ้านมาพูดแบบนั้นเลยแล้วบางจังหวัดอย่างคุณสาธิตพูดเรื่องในภาคใต้เนี่ยนะผมพูดอย่างนี้ได้แต่พูดว่าจังหวัดนะ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพี่น้องจำนวนหนึ่งที่อยากจะให้มันมีความใสสะอาดเนี่ยนะมาชักชวนพรรครักชาติไปลงหน่อยได้ไหมรู้ว่าไม่ได้ส่งเขตแต่ไปช่วยกันอย่างน้อยเนี่ยดึงคนมาเลือกบัญชีรายชื่อพรรครักชาติได้ไหมเพราะไม่ไหวจริงๆมันมีคนที่ไปทุ่มแบบมหาศาลอย่างเงี้ยใช้คำว่ามหาศาลโอ้ยชาวบ้านมาบอกอย่างนี้เลยนะแล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับไอ้ข่าวที่มันเป็นแต่ละระลอกเนี่ยนะถ้าเกิดมันไม่มีมูลเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่คนจะเอามาพูดแล้วพูดอีกมันจริงแล้วเราเดินนะคุณสาธิตผมว่าคุณสาธิตเจอบ่อยเลยเดินเข้ามาขอเราจริงก็มีผมเดินเข้ามากระซิบว่าเดี๋ยวผมจัดการให้ก็มีแล้วไอ้ประเภทแบบเดินแล้วหลงคือเนื่องจากว่าจำไม่ได้เขาบอกว่าจะมีคนมาหาเสียงรับเขามาแล้วก็เผอิญเราเดินเข้าไปพอดีสงสัยไอ้นี่แน่เลยเดินเข้ามาตกลงให้ผมทำไงครับกูจะรู้หรือเปล่ากูไม่ได้จัดนัดแนะมึงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนี่ความชั่วร้ายแต่เริ่มเลยท่านนักการเมืองพวกเราพรรคการเมืองเราซื้อเสียงตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วเราจะไม่ไปเอาคืนยังไงล่ะครับแล้วพี่น้องทั้งหลายเขาก็รองรับและยิ่งใช้วิธีแบบที่คุณสาธิตบอกนะโอ้โหชั่วช้าสามัญยังไงชาวบ้านเขาก็เหมือนกับถูกกรงขังมาล็อกไว้ถูกไหมครับเขาไม่รับนะเขาก็ซวยเขารับแล้วไม่เป็นเรื่องมีวิธีเช็คอีกก็ซวยอีกใช่ผมพูดเลยความเลวร้ายเกิดจากนักการเมืองเราเกิดจากพรรคการเมืองเราไม่ได้บอกว่าพรรคเราทำนะไม่ได้บอกว่าพรรคเขาทำแต่หมายความว่านักการเมืองเราพรรคการเมืองเราคือบรรดาคนที่ลงคัดเลือกทั้งหลายแล้วทำสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้คุณสาธิตนิดขยับความนิดนึงนะฮะเดี๋ยวอาจารย์เจตอาจจะเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับที่อาจารย์ที่คุณสาธิตบอกว่าการซื้อเสียงอาจจะมารอบ2ความหมายคืออะไรคือจ่ายตังค์ไปรอบแรกแล้วต้องอัดฉีดรอบ2นี่แหละใช่ครับยังไงครับสมมติพรรคผมคะแนนขึ้นในภาคใต้ถ้าพรรคใดก็ตามที่จะเอาชนะแล้วจ่ายเงินวิธีการคือเขาต้องสู้กับกระแสคำว่าจ่าย2 รอบหมายว่าทำรอบแรกไปแล้วปกติเขาจะโพลกันแล้วโพลก็ทำเร็วมากนะโพลทำเร็วมากคือไม่ต้องอาศัยวิชาการหรอกแต่มีมืออาชีพก็ไปเช็คคือโพลของเขาส่วนตัวของเขาส่วนตัวใช่ก็ไม่ต้องรอเลยแล้วเขาจะรู้ว่าตรงนี้ยังไม่ดีตรงนี้ยังไม่ดีก็จะเปิดจ่ายกันรอบ2อัดฉีดรอบ2บางจุดนี้ถ้าเกิดคำนวณแล้วไม่ชัวร์อาจจะมีรอบ3บางจุดความน่ากลัวนะแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่าสิ่งนี้มันกลายเป็นสิ่งที่กระทำกันอย่างจงครึ่มไม่มีใครกลัวกันเลยไอ้มันสร้าง
มือซื้อเสียงมืออาชีพ ทุกการเลือกตั้งบอกเฮ้ยผมมีรายชื่อในมืออยู่100นะครับ ผมมีคนจัดการอยู่20คนนะคุณจ้างผมนี่ทุกอย่างลงตัวเนี่ย โอ้ มันเป็นอย่างนี้ มีเป็นเอเจนต์ ประมาณนี้ เอเจ นี่ น คือ ซี่ ความ ด้วยเหรอ น่ากลัวนะครับคุณทิมเพราะว่า เออ มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่เลวร้าย ครับ คำถามก็คือว่าจะแก้ยังไงเพราะว่าเพิ่งกตอย่างเดียวยากผู้ตรวจการเลือกตั้งมีฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนโน่นนี่นั่นมีเยอะแยะไปหมด แต่ไม่ได้ทำขณะนี้ผมว่าประชาชนน่ะต้องตื่นตัวหนึ่งอันนี้อะไรคือต้องการการเมืองสุจริตอย่างที่คุณอภิสิทธิ์พูด ครับ อันนี้คือทุนเทา ครับ ที่เข้ามา ซื้อเสียงทุนเทาชนะ ทุนเทาไปยึดรัฐสภาได้ ครับ ทุนเทายึดทำเนียบรัฐบาลได้โอ้โหผมว่าประเทศนี้มันจะน่ากลัวมากนะครับ ทีเนี้ยขณะนี้มันมีไอแอปพลิเคชัน Traffic Fong Du อะ ใช่ใช่ ให้คนเนี่ยสามารถจะโหลดแอปนี้ แล้วถ่ายรูปที่เห็นมีการซื้อเสียงสงสัยด้วยมือถือ ส่งเข้าไปใน Traffic Fong Du เลย มันจะปกปิดไม่บอกว่ามาจากไหน เป็นใคร แล้วเขาจะส่งอันเนี้ยเข้าไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกกต สมมติมีการจับได้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่น่าทำอาจารย์เจต ครับ ในกฎหมายเลือกตั้งบอกว่าความผิดฐานซื้อเสียงเนี่ย อ่ะ เป็นความผิดฐานฟอกเงิน ใช่ถูกต้อง สมมติจับเงินได้เนี่ยมันสามารถจะแท็กได้เลยว่าเฮ้ยเงินนี้คุณเอามาจากใครคุณมีบัญชีไหมบัญชีธนาคารคุณมีกี่ตังค์เฮ้ยบัญชีคุณมีนิดเดียวทำไมคุณถือเงินตั้งเยอะไปเอามาจากใครก็ตามไปที่คนนั้น มันจะตามถึงที่มาของเงินได้ เพราะฉะนั้นใน250 ล้าน 200 ล้าน ที่แบงก์ชาติพูดเนี่ยอันนั้นก็คือตามได้ แล้วเป็นความผิดถ้าเป็นจริงนะฐานฟอกเงินเนี่ยมัน ใช่ อายัดทรัพย์ได้เลย ผู้ว่าแบงค์ชาติก็ต้องรู้สิครับว่าไอ้เงิน 200 หรือ2อะไรไอ้ที่เบิกเป็นเงินสดอะ200 ล้านอะเขาต้องรู้ว่ามาจากไหนใครเป็น เพราะว่า คนเบิก คือทราบ อย่างเดียว เส้น ที่ผมอยากรู้ก็คือว่าทำให้ทุกรายการนะ อ่าถูกต้อง คือนึกออกไหมว่าคุณสันติพูดถูก อ่า คือทราบเส้นเงิน อืม นะครับแต่จะระบุผู้ว่าแบงค์ชาติก็คงไม่อยากท ก็ต้องให้หน่วย ำ งาน แต่ ที่ ที่ เกี่ยว คุณ ข้อง สันติบอกทำทุกรายการเนี่ยคืออย่างนี้ เราก็ไม่อยากนั่นนะ สมมุตินะว่ามันไม่ได้มีแค่ไอ้100 ล้านแล้วก็250 ล้านนี้ แต่มันมีอีกเยอะ ถ้าทำรายการนี้ก็ทำรายการอื่นด้วย แล้วก็ทำรายการนู้นรายการ เอา นั้น ให้มันเคลียร์ไป สม เลย มุติว่าทราบนะว่าเส้นเงินนี้มาจากพรรคไหนเอางี้เลยเอาง่ายๆเลยนะที่มาจากพรรคอื่นๆเขาต้องทำเหมือนกันนะ อืม เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเจาะจงแค่เฉพาะ ใช่แล้วก็ พรรคนี้ ต้องไล่ทุกรายการคือไม่ใช่เฉพาะรายการใหญ่นะ มันอาจจะมีรายการเล็กด้วยนะ ฮะ รายการที่ใช้วิธีทอนอ่ะ อันนี้มันอาจจะแบบ อ่า อย่างที่คุณสาธิตบอกจงครึ่มอ่ะ โอเค กูซัดทีเดียว100 ล้าน 250 ล้านเพราะว่ากูว่ากูเจ๋งอ่ะ อ่า แต่มันจะมีรายการทีละ500,000ทีละล้าน แล้วมันจะมีรายการแบบเอ๊ะทำไมวันนี้มันมีคนเฟื่องฟูเหลือเกิน ชาวบ้านเข้ามาธนาคารเบิกเงินกันไปสัก3 ล้าน 5 ล้าน ชาวบ้านเหล่านี้เอาเงินมาจากไหนวะ อันนี้ก็ ก็ต้องฝากไว้ให้คิดนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนถามทั้งสองท่าน เกี่ยวกับเรื่องของรักชาติไม่รักชาติ อย่างนี้ครับเมื่อ 2 วันก่อน อันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการท่านนายกรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะที่ท่านเป็นแกนนำดูแลพื้นที่ภาคใต้นะครับของพรรคภูมิใจไทย ท่านพูดไว้บางคำที่ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันต้องมาตีความนะฮะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการเปิดศึกอะไรใหม่หรือเปล่าให้กับประเทศชาตินะฮะไปฟังท่านก่อนครับ ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าการเมืองควรจะเลือกฝ่าย ว่าฝ่ายที่รักชาติกับฝ่ายที่ไม่รักชาติ ผมอยากจะประกาศให้คนไทยฟังและชัดเลยนะครับ ว่าพรรคไหนที่รักชาติก็ขอให้พวกเราช่วยกันเลือก ถ้าฝ่ายไหนที่ไม่ได้รักชาติ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกเขาหรือฝ่ายไหนที่มีการละเลยเมื่อเกิดสงคราม เราก็ไม่ควรจะไปใส่ใจกับพรรคนั้นๆ เพราะถ้าถามผมในคำถามที่แรง ผมก็ต้องพูดตามความเป็นจริงจากความรู้สึกเฉพาะส่วนตัวของผม เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็ยืนตรงครับว่าผมรักชาติ ผมมีความเป็นไทย ผมเคารพในบรรพบุรุษของราชวงศ์จักรีที่สร้างประเทศไทยเราบนถิ่นแหลมทองแห่งนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเพื่อนๆใน 14 จังหวัดภาคใต้ว่าพวกเราควรจะเลือก หรือต้องเลือก หรือต้องตัดสินใจว่าพวกเราจะเลือกใครกันแน่ ทหารมีไว้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ไม่ใช่มีทหารไว้ทำอะไร คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณพิพัฒน์พูดแบบนี้ไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวเองก็ไปถามท่านอนุทินชาญวีรกูลนะท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ไปฟังเสียงท่านครับ ขอให้พวกเราช่วยกันเลือก ถ้าฝ่ายไหน ล่าสุดคุณพิพัฒน์
ออกมาบอกว่าใครที่รักชาติก็ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยใครที่ไม่ได้รักชาติก็คือไปเลือกพรรคอื่นคนมันมองว่าผมไม่ได้ยินคำนี้นะครับก็ไปถามท่านเองพูดย้ำแล้วย้ำอีกทุกสัปดาห์ว่าขอให้แยกบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจนความเป็นรัฐมนตรียังมีอยู่จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์นะครับเพราะฉะนั้นในหน้าที่ของความเป็นรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองนะก็ต้องทำไปนะส่วนถ้าจะไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งก็ขอให้รับทราบบทบาทว่าต้องต้องถ้าเป็นเวลาราชการต้องลาราชการให้ถูกต้อง2ต้องไม่ใช้ทรัพย์สินของรัฐลดตำแหน่งนะ3ต้องไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายข้าราชการประจำไปอำนวยความสะดวกหรือไปประสานงานใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ภาษากายหรือ body language ของการตอบของท่านอนุทินที่นักข่าวไปถามเกี่ยวกับประเด็นคุณพิพัฒน์พูดแบบเนี้ยจะวิเคราะห์ยังไงคุณสาธิตก่อนก็ได้ครับ อันนี้นายกเนี่ยเขาถามสตูลตอบบุรีรัมย์เลยนะ ไปคนละทางเลย แต่ว่าที่คุณพิพัฒน์พูดเนี่ยมันมีประเด็นซ่อนอยู่นะผมไม่นึกเลยว่าการเมืองยุคนี้มันจะกลับมาสู่วาทกรรมที่สร้างผมว่าความรู้สึกเหมือนกับปั่นให้เกิดความจงเกลียดจงชังกันขนาดนี้ได้ ความจริงความรักชาติมันต้องมีเหตุผลและมันมีหลายรูปแบบเนาะคนเราอาจจะรักชาติได้แต่ว่าวิธีการรักอาจจะไม่เหมือนกัน แต่วิธีการปั่นไปสุดขวาแบบนี้เพื่อที่จะไปตราอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นฝ่ายไม่รักชาติเนี่ยผมว่ามันจะทำให้เกิดความรู้สึกแตกแยกบาดหมางและเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน จริงๆแล้วการแข่งขันการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยมันแข่งกันที่อุดมการณ์มันแข่งกันที่นโยบายแต่การสร้างวาทกรรมให้อีกฝ่ายหนึ่งเกลียดชังอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเฮสปีดเรามีประสบการณ์สงครามเสื้อสีมาตั้งเป็น20 ปีแล้วเนาะแล้วมันก็เริ่มสงบเรื่องเบาลงไปคือผมสังเกตแล้วแหละว่าความอยากได้คะแนนโค้งสุดท้ายเนี่ยคนที่หาเสียงเลือกตั้งที่มีจิตสำนึกที่รับผิดชอบในทางการเมืองมันต้องชั่งใจจะพูดอะไรไอ้คำว่าไม่เลือกเราเขามาแน่นี่มาก่อนแล้วนะอันนี้ก็แรงอยู่นะครับแล้วก็ตามด้วยวาทะเรื่องรักชาติกับไม่รักชาติแต่ว่าดูคุณอนุทินที่ตอบเนี่ยดูเหมือนว่าพยายามเลี่ยงที่จะไม่ตอบคือถามสตูลตอบบุรีรัมย์แต่ดูภาษากายเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดอยู่นะรู้สึกหงุดหงิดอยู่คือไม่รู้ว่าโดนถามจี้แล้วจะตอบยังไงผมไม่รู้ว่าเขารู้กันหรือเปล่าแต่ผมเดาว่าน่าจะรู้กันแหละเพราะว่ามันไปในทิศทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินหน้าการเมืองแบบแข่งด้วยนโยบายแข่งด้วยอุดมการณ์แข่งด้วยแนวคิดมันจะต้องไม่ผลิตวาทกรรมแบบนี้จริงๆแล้วอยากจะพูดต่อด้วยซ้ำต่อเนื่องจากประเด็นที่เราพูดกันสักครู่รักชาติจริงอย่าซื้อเสียงครับโอเคชัดเจนอาจารย์เจตคิดยังไงครับกับประเด็นเรื่องรักชาติไม่รักชาติแล้วอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เราโปรยหัวข้อปล่อยวลีไม่รักชาติจุดไฟแตกแยกอีกครั้งหรือเปล่าอาจารย์เจตเห็นยังไงครับคืออย่างนี้นะในส่วนของภาษากายของคุณอนุทินนะก็เห็นด้วยคุณสาธิตว่าคือก็พยายามไม่ตอบพยายามเลี่ยงเพราะว่าคือตอบยังไงก็โดนถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงไปแบบนั้นแล้วก็ไปอธิบายเอาคุณมีหน้าที่นะมีอะไรก็ว่าไปเรื่อยเนี่ยนะครับแต่เมื่อสักครู่เนี่ยนะถ้าเกิดสมมติคุณพิพัฒน์ไม่ใช่เมื่อสักครู่เมื่อตอนที่คุณพิพัฒน์พูดนะถ้าไม่ได้พูดว่าเลือกฝ่ายที่รักชาตินะแล้วพูดว่าเลือกรักชาตินะผมจะขอบคุณเลย บังเอิญเป็นเรียกว่าเลือกฝ่ายที่รักชาติ ผมก็เลยไม่ได้ขอบคุณแต่ถ้าบอกว่าเลือกรักชาตินะผมขอบคุณครับคืออย่างนี้ผมว่านะเหตุหนึ่งนะไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าเราเนี่ยมีชื่อเสียงอย่างงู้นอย่างนี้นะคุยกันกับคุณชัยวุฒิหัวหน้าพรรคนะว่าหนึ่งเนี่ยความกวนตีนของเราเนี่ยน่าจะขึ้นเบอร์ต้นๆของประเทศเนี่ยในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเอาจริงๆ50 กว่าพรรคการเมืองที่ลงเนี่ยนะกวนเท้าเอาว่าไงไม่ว่ากวนตีนเลยละนะขึ้นเป็นอันดับต้นๆเลยนะ2เราโดน I.O. ของพรรคขนาดใหญ่ที่เขาอ้างว่าเขาใหญ่ที่สุดเนี่ยนะถล่มแบบเชื่อไหมว่าผมพูด1 คำมากันแสน I.O. นี่ไม่ใช้เงินเหรอไอ้ที่ว่าไม่ใช้เงินเนี่ยพวกบรรดาคนที่เขาคุ้นกับระบบออนไลน์หรือว่าเป็นนักคอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลายเนี่ย I.O. ไม่ใช้เงินเหรอครับทั้งหมดเป็นธรรมชาติหรือออร์แกนิกเหรอเขามาทำให้เฉยๆเหรอถ้าบอกไม่ใช้เงินในการเลือกตั้งเลยเนี่ย I.O. ไม่เกี่ยวกับการใช้เงินเหรอครับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งถล่มใครถล่มรักชาติเจตอย่างงู้นอย่างนี้เราก็จะมีรักชาติมาถูกป่ะอันที่3ก็คือว่าเราไม่ได้สร้างวาทกรรมนะแต่บังเอิญว่าพรรคชื่อรักชาติแล้วก็อาจจะเป็นไวรัลหลายอย่างก็อาจจะไปจุดประกายให้คนรู้สึกว่าเอาละวะเอาแบบเนี้ยอันนี้มองจากมุมของเรานะแต่สิ่งที่ท่านพิพัฒน์พูดเนี่ยมันจะสร้างความแตกแยกแต่ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าเราไม่เคยบอกนะว่าเรารักชาติเราชักชวนคนมารักชาติแต่คุณชัยวุฒิเนี่ยพูดจริงมารักชาติกันครับอย่าชังชาติอันนี้ไม่ได้หมายความเรานะหมายความเรามารักชาติอย่าไปชังชาติแล้ว
จริงที่ส่วนหนึ่งที่เรานั่งคุยกันนะ ถ้าพรรคไหนก็แล้วแต่ส่งเสริมนโยบายในการที่จะล้มล้างหรือทำให้เสียหายทำให้ลดน้อยถอยลงหรือด้อยค่าสถาบันหลักของบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราสู้แล้วผมเนี่ยพูดตั้งแต่ยังไม่มาอยู่ตรงนี้นะบอกว่าถ้าเกิดต่อให้คุณได้500เสียงคุณทินคงจำได้ต่อให้ได้สวมารวมด้วยเนี่ยนะคุณก็ไม่สามารถที่จะปู้ยี่ปู้ยามบ้านเมืองได้แล้วผมก็บอกถ้าเกิดคนไทยทั้งแผ่นดินนะรวมกันนะ60-70 ล้านคนนะแล้วคุณเกิดไปเลือกทิศทางที่มันจะทำให้บ้านเมืองมันเกิดภาวะแบบนั้นทำลายล้างสถาบันหลักของบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะวันหนึ่งคุณจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินผมเตือนไว้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยอย่างที่คุณสาธิตบอกชักชวนกันมารักชาติเนี่ยใช่แต่ถ้าไปถึงขนาดว่าแยกน้ำกันฉันรักชาติเธอไม่รักชาติเนี่ยเราไม่ได้เคยตราหน้าขายนะว่าไม่รักชาติเราแค่ชักชวนคนมารักชาติเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เกี่ยวกับว่าแต่มันควรจะมีไหมมันควรจะมีวัฒกรรมที่บอกว่าฝั่งรักชาติกับฝั่งไม่รักชาติว่ามันอาจจะรุนแรงไปนะคือนำเสนอก็ได้แต่ว่ามันจะกลายเป็นการแตกแยกอีกคำรบเพราะอะไรรู้ป่ะถามว่าถ้าเกิดคุณแยกแบบนั้นเนี่ยสมมุตินะแล้วพอเลือกอ่ะแปลว่าอะไรฝ่ายที่ได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นฝ่ายรักชาติหรือเปล่าฝ่ายที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นฝ่ายไม่รักชาติใช่หรือไม่หรือท้ายที่สุดว่าไม่ใช่ฉันที่เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลคนอื่นจัดตั้งรัฐบาลไอ้นั่นเป็นฝ่ายไม่รักชาติฉันไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลฉันจึงเป็นฝ่ายรักชาติแบบนี้มันจะเกิดปัญหานะโอเคอย่างนี้ครับคุณเต้นณัฐวุฒิ สายเกลือของเพื่อไทยนะฮะก็ขึ้นเวทีปราศัยเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบดุเดือดเลยนะคุณผู้ชมไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนครับแต่ถึงขั้นว่าพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรครัฐบาลไปกล่าวหาว่ามีพรรคไหนเกลียดชาติแล้วก็ไปกล่าวอ้างว่าพรรคอื่นหรือพรรคตนรักชาติผมว่าวิธีคิดแบบนี้เอามาใช้ในสนามเลือกตั้งไม่ได้ท่านนายกอนุทินท่านดูแลกันหน่อยครับเหลืออีก10 วันแล้วผมว่าหาเสียงตามหลักตามเกณฑ์เนี่ยดีกว่าแล้วประธานโทษนะครับด้วยความเคารพเวลาพวกท่านรักชาติท่านก็รักกันแปลกๆนะครับท่านรักชาติแล้วท่านเอาชาติไปครอบครองหรือยังไงท่านรักชาติโดยที่ดินเขากระโดงตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่6ท่านเอาไปไว้ของตัวเองนี่รักชาติแบบท่านหรือเปล่าเอาสวเอาวุฒิสภาเป็นของตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่าดุเดือดฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์สมการการเมืองกันหน่อยเดี๋ยวถอดหมวกนะฮะถอดหมวกจากอันนี้คือผู้สมัครจะถอดหมวกพรรคออกมาแล้วก็มาวิเคราะห์กันหน่อยนะในฐานะผู้เฝ้ามองทางการเมืองสมการการเมืองจะออกมาเป็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามครับเตาอบไฟฟ้าซีเกอร์อิเล็กทริกนะครับขนาดใหญ่พิเศษนะครับ100 ลิตรนะครับใหญ่กว่าอบได้มากขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือธาตุไข่ทั้งหมดของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้จุจริงๆนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ธาตุไข่อร่อยๆออกมาแน่นอนครับเตาอบยังมีโปรแกรมปรุงอาหาร12แบบปรับฟังก์ชันง่ายๆกับปุ่มควบคุม4ปุ่มตรงนี้เลยครับสำหรับความร้อนก็หายห่วงได้เลยนะครับเรายังสามารถปรับระดับตำแหน่งถาดอบได้ถึง5ระดับด้วยกันนะครับและมีไฟส่องสว่างสามารถเช็คอาหารผ่านกระจกเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับนอกเหนือจากของหวานแล้วนะครับของข้าวเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างไก่อบตัวใหญ่ๆขนาด3ตัวนะครับก็สามารถอบได้ภายในครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเตาอบขนาด100 ลิตรนะครับนอกเหนือจากไซส์นี้นะครับเรายังมีไซส์60 ลิตรนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกพิเถียงยังอยู่กับอาจารย์เจตและกับคุณสาธิตนะฮะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้มาดูกันหน่อยนะฮะถอดหมวกเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักการเมืองแล้วกันมาวิเคราะห์นะผู้ติดตามการเมืองมาดูกันหน่อยนะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งสองท่านคิดว่าความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นขั้วไหนยังไงพรรคไหนกับอะไรยังไงเดี๋ยวทีมงานเราเอาขึ้นมาหน่อยนะว่ามันมีสมการไม่กี่สมการเลยนะครับที่เรามีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นทั้งสองท่านมองอย่างนั้นหรือเปล่าเอาอย่างนี้คิดว่าใครจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอาจารย์เจตคือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังพูดยากระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าสองพรรคนี้ใช้คนละแบบนะครับพรรคประชาชนนะครับใช้วิธีการเดิมก็คือว่า
ดึงคนเข้าไปมุ่งเป้าไปที่อะไรบางอย่างที่เห็นว่าอันนี้แหละถ้าเราวิ่งชนสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้ได้คะแนนสูงนะเป็นลักษณะกระแสอย่างหนึ่งพรรคภูมิใจไทยเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะเอาบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่แต่ละพื้นที่มารวมกัน มองง่ายๆเดิมทีได้70กว่าเอาแต่ละคนคนละ10คนละ20อะไรเข้ามาเนี่ยเอาเรามาบวกดูซิคงจะได้เพิ่มอีกสัก7-80ก็ใช้วิธีการนี้เพราะฉะนั้น2พรรคเนี่ยมีโอกาสนะครับในการที่จะเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะหย่อนลงไปหน่อยนั่นคือมุมมองอาจารย์คุณสาธิตนะคือผมว่าจากโพลนั้นมันชัดมากตอนนี้มี2พรรคใหญ่ที่สู้กันอยู่แน่นอนก็คือน้ำเงินกับส้มแต่จุดที่น่าสังเกตเนี่ยก็คือว่าพรรคน้ำเงินเนี่ยมันมาจากประกอบบ้านใหญ่และบ้านใหญ่และบ้านใหญ่และบ้านใหญ่กว่าบ้านใหญ่ทั่วประเทศมารวมกันส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเดิมทีเป็นเนื้อเดียวกันนะส้มเนี่ยแต่ตอนหลังพอประกาศครม.ซึ่งเป็นคนนอกมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น2เนื้อหรือเปล่านะแต่2พรรคเนี้ยตอนนี้ถ้าดูคุณพิพัฒน์พูดดูทิศทางที่พรรคประชาชนเดินเนี่ยเริ่มพยายามที่จะแข่งกันเป็นผู้นำในเกมแต่ข้อสรุปของผมก็คือไม่มีใครชนะเด็ดขาดเกิน250แน่นอนยังไงก็ต้องร่วมกันยังไงต้องเป็นพรรคร่วมแน่ปัจจัยมันขึ้นอยู่กับ2ส่วน1แดงมาเท่าไหร่2พรรคที่ได้ที่4ตอนนี้เป็นโพลคือของผมเนี่ยของประชาธิปัตย์เราถึง50ไหมเพราะถ้าถึงเนี่ยหรือ50ขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแปรสำคัญเพราะว่าไม่ว่าใครจับใครก็ต้องการอีกข้างหนึ่งแต่ที่น่ากลัวกว่าที่ตามมาคือเขียวนี่ในโพลก็เริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกันไม่ค่อยมีกระแสแต่มีอย่างอื่นไหมเราไม่รู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นชิงดำแต่ไม่ชนะขาดก็ขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายใครได้เท่าไหร่คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับ YouTube คือเทโรดิจิทัล Facebook คือถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนผมเห็นคอมเมนต์อันนึงของคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมชอบมากบอกว่าด่ากันแทบตายสุดท้ายไหลไปรวมกัน ทั้งสองท่านคิดเห็นยังไงประเด็นนี้ส่วนอาจารย์เจตด้วยความเคารพนะครับพรรคต้องได้25เสียงขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกใช่ครับด้วยความเคารพถ้าสมมุติเกิดออกมาครั้งนี้พรรครักชาติไม่ถึง25เสียงอาจารย์ก็ไม่ได้ลงสมัครอะไรเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยสุดท้ายสุดอาจารย์เจตคนนี้นักวิชาการคนนี้จะไปอยู่ตรงไหนของสังคมต่อไปติดตามในออนไลน์สารทีวีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับ2ท่านนะฮะดร.เจต โทนวณิกท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาตินะครับรวมถึงท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านสาธิตวงศ์หนองเตยคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะฮะช่วยกันโหวตกันหน่อยได้ไหมครับเราถามท่านแบบตรงไปตรงมาการปลุกกระแสรักชาติกับไม่รักชาติมาใช้หาเสียงในช่วงนี้คุณคิดว่าได้ผลหรือไม่โหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมแน่นอนฮะอาจารย์เจตก็เป็นนักวิชาการก่อนหน้านี้ที่ให้เกียรติรายการเราเป็นระยะนะฮะในการวิเคราะห์การเมืองแต่วันนี้ตัวเองเข้ามาอยู่ในสมการการเมืองเองเสียแล้วนะครับนั่นแหละตอนแรกผมก็ยังตกใจนะอาจารย์เต้นด้วยมีคนเรียกร้องให้อาจารย์เต้นด้วยนะเนี่ยปล่อยเห็นอาจารย์เจตเต้นหลายคนอาจจะตกใจเนาะไม่คิดว่าอาจารย์เจตจะมาในฟิลแบบเต้นนะผมช็อกไปเลยคุณสารที่ช็อกคือชัยวุฒิเต้นไม่แปลกใจแต่เป็นอาจารย์เจตผมคุยกับคุณอภิสิทธิ์แล้วเฮ้ยอาจารย์เจตเอาด้วยเว้ยเอายังไงคุณชัยวุฒิเคยเต้นในรายการในช่องวันของเราแล้วนะครับแต่รายการถกไม่เถียงนี่อย่างเมื่อกี้ผมเต้นให้ทีมงานไปแล้วไงเดี๋ยวทีมงานก็เอาไปปล่อยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยๆนวดค่อยๆนวดอาจารย์เจตจะได้ฟิลเต้นตรงนี้นะครับแต่เรามาพูดถึงเรื่องของการเมืองกันต่อนะฮะก็อย่างอีกครั้งหนึ่งสั้นๆเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้การจับขั้วกันนะครับก็ทั้งสองท่านก็มองคล้ายๆกันก็คือเรื่องของพรรคสีส้มกับสีน้ำเงินนะน่าจะเป็นแข่งกันระหว่าง2พรรคนี้เพื่อไทยหายไปเยอะเลยเหรอจริงๆเพื่อไทยมันดูเหมือนหลังๆก็กระแสก็ดีขึ้นหรือเปล่าทำไม2ท่านไม่ได้มองเพื่อไทยว่าจะมีแรงกระเพื่อมขึ้นมา
ชิงที่1ที่2ของเขาบ้างอะ ผมว่ามันมี2 ปัจจัยนะในความเป็นอันนี้ถอดความเป็นรองหัวหน้าพรรคออกแล้วใช่ไหมว่ามี2 ปัจจัยคือ1กรรมเก่าที่ทำเอาไว้นะตั้งแต่เรื่องคลิปอังเคิลซึ่งมันสร้างความรู้สึกเยอะนะครับในประเทศแถบที่อยู่ติดกับฝั่งเขมรคนได้รับความเดือดร้อนนี่เขาก็จำได้แล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรนะครับกับ2ก็คือในพรรคนี่ก็โดนพลังสีน้ำเงินไปนี่ก็หายไปหลายคนเหมือนกันเลือดไหลออกเยอะความจริงอ่ะผมว่าเพื่อไทยน่าจะดรอปกว่านี้แต่ดีว่าได้ยศชนันท์มาซึ่งยศชนันท์นี่ก็หน้าก็เป็นแก้วเป็นแสงมากนะครับแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็พูดจาเนี่ยก็ดูแบบดูมีวุฒิภาวะนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพอน้ำเงินสู้กับส้มแล้วก็มีส่วนหนึ่งเกรงว่าฟ้าจะขึ้นเนี่ยกระแสการต่อสู้มันไม่ได้ตกไปที่แดงแดงก็สามารถที่จะพูดเรื่องที่ตัวเองอยากจะพูดขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเปิดเรื่องหวย9 ล้านเนี่ยนะครับเลยทำให้รักษาฐานเดิมไว้ได้บางส่วนพอสมควรแต่ความรู้สึกจากกรรมเก่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเองดรอปลงไปในส่วนหนึ่งแต่ว่าข้อน่าสังเกตสำหรับผมในฐานะที่ทำยุทธศาสตร์หาเสียงนะแดงเนี่ยเขาค่อยๆขึ้นนะขึ้นมาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ขึ้นนะค่อยๆขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปสุดแล้วนี่ผมว่ายังไม่ถึงไม่ถึงที่1ครับครับอาจารย์จะคิดไงฮะในประเด็นนี้คือผมคิดว่าข้อควรระวังในการหาเสียงทางการเมืองนะครับแล้วก็ต้องบอกงี้ว่าทั้งสไตล์ของพรรคเพื่อไทยและสไตล์ของพรรคประชาชนวันนี้นะครับซึ่งเป็นพรรคก้าวไกลวันก่อนเนี่ยนะครับเป็นแบบที่คุณสาธิตบอกเลยจะค่อยๆปั่นขึ้นเรื่อยๆปั่นขึ้นเรื่อยๆนะแล้วอันเนี้ยมันกลับไปสู่วิถีเดิมถ้านับตอนปี66เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีปั่นขึ้นเรื่อยๆเขามาถึงปุ๊บดิจิตอลวอลเล็ตเลยเพราะเขามั่นใจว่าได้แน่ตอนนั้นเขาคิดว่ายังไงเขาก็ชนะเพราะเขาไม่เคยแพ้ถูกไหมพอวันที่เขาเคยแพ้แล้วเนี่ยเขากลับไปสู่วันเดิมถ้าเราลองไปดูการหาเสียงแต่เดิมของเขาเนี่ยเขาจะอั้นหลายอย่างไว้ในตอนท้ายๆแล้วค่อยมาบอกค่อยมาปล่อยเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะคุณทักษิณไม่ได้ผมจำนำข้าวครับค่อยๆมาเรื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมจะมีสิ่งที่จะบอกให้นะครับอะไรเงี้ยพรรคประชาชนตอนเป็นพรรคก้าวไกลก็ลักษณะคล้ายกันมาถึงตอนท้ายๆเนี่ยการยกเลิกการแก้ไขอะไรแบบนี้ซึ่งการหาเสียงแบบนี้อันตรายก็คือว่าพอตอนท้ายมันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะใช้วิถีทางที่มันไม่เหมาะในทางการเมืองวันนี้ดูนะครับเริ่มละก็คือว่าผมไม่รู้นะว่าพรรคภูมิใจไทยคิดอะไรยังไงแบบไหนนะพรรคภูมิใจไทยก็กำลังไต่แบบนี้แบบเดิมแบบที่คนอื่นเขาทำนะเนี่ยเริ่มมาไม่ฝ่ายไม่รักชาติฝ่ายรักชาติอะไรแบบนี้นะแล้วพรรคเพื่อไทยไหมคุณณัฐวุฒิเริ่มละเฮ้ยคุณมาเจอกันดีกว่าท้ายที่สุดเนี่ยพอใช้วิธีการนี้มากๆนะครับไอ้สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาก็คือสิ่งที่คุณยินพูดถึงทะเลาะกันเละเทะเลยนะท้ายที่สุดกลับไปรวมกันเนี่ย ประชาชนจะรู้สึกแบบอ้าวไอ้ห่าเอ้ยตกลงเอาไงวะอุตส่าห์ติดตามเชียร์กันมาตั้งนานสุดท้ายเราไปรวมกันที่ผมบอกว่ามันเป็นอันตรายก็เพราะว่ามันสร้างความแตกแยกในบ้านเมืองแล้วมันก็สร้างความไม่ลงรอยระหว่างพวกคุณนะแล้วพอคุณไปร่วมกันมันจะไม่สามารถสานเป็นเนื้อเดียวกันแบบที่ทำงานได้กันจริงเพราะเหตุว่าคุณหาเสียงด้วยวิธีนี้เพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่ากระแสคุณมันไม่ได้หรือกระสุนคุณไม่พอผมก็ไม่รู้นะคุณก็จะใส่กระสุนเพิ่มคุณก็จะสร้างกระแสเพิ่มอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาถ้าเกิดมันปั่นไม่ขึ้นจริงๆอ่ะคุณต้องใช้วิธีนี้9 ล้านนะคือวันละ9 คนคนละล้านเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาอีกใช่ไหมถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยไม่ขึ้นนะต้องมาอีกแล้วถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มาเว้ยเดี๋ยวเขาจะต้องมีอะไรมาอีกแล้วพรรคประชาชนก็เหมือนกันถ้าเกิดรู้สึกว่าเราจะไม่ได้เป็นที่1นะก็จะต้องมาอีกนะเหมือนวิธีการพูดเราจะต้องเปลี่ยนแปลงพวกนี้เขากลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้แล้วพรรครักชาตินะครับจะทำอะไรยังไงเพื่อให้ตัวเองขึ้นมาบ้างครับไม่หรอกครับไม่ได้ติดโพลเลยเราสม่ำเสมออย่างนี้ที่คุณดินถามผมนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้25 คนแล้วยังไงล่ะผมไม่ได้อยากเป็นสสไม่ได้อยากเป็นนายกด้วยไม่ได้อยากเป็นนายกแต่เป็นแคนดิเดตนายกทำไมฮะทำไมเราต้องอยากเป็นเพื่อเป็นอะไรสักอย่างครับถูกไหมคุณทินอยากเป็นหมาทำกรรมมากๆได้เกิดเป็นหมาแน่อยากเป็นคนทำบุญมากๆได้เกิดเป็นคนแน่ไม่ต้องอยากหรอกครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชใดได้ผลเช่นนั้นถ้าคุณทำเต็มที่มันออกมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นพรรครักชาติไม่ได้บอกว่าอยากได้สสนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้มีใครเป็นนายกรัฐมนตรีแต่วันนี้เรามาครึ่งทางแล้วสิ่งที่เราต้องการทำคือสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการเมืองนำเสนอการเมืองแบบใหม่แบบเต้นไม่
เต้นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นการทำยังไงให้คนมาสนใจ โอเค เพราะว่าสิ่งที่เป็นนโยบายก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อยากให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถเอาพนวกหลาย ๆ อย่างได้ เช่นเราเต้นไปเต้นมาพอเอาร่มเข้ามารวมถูกไหมแล้วเราจะนำไปสู่สิ่งที่ไกลกว่านั้นก็คือว่าเราจะสร้างอะคาเดมี่สำหรับที่จะส่งเด็กไทยไปถึงฝากฝั่งที่เป็นอินเตอร์ไม่ต้องไปโหนเขาเด็กไทยทุกวันนี้ที่ไปอินเตอร์เราไปโหนเขาหมดเลย แล้วน้อง ๆ เหล่านี้เนี่ยนะพอเงาะราคาตกกินเงาะปั๊บเงาะราคาขึ้นก็ดูเดี๋ยวขนาดแจ็คหม่ามานั่งคุยกับพลเอกประยุทธ์แป๊บเดียวพูดปุ๊บทุเรียนไปเท่าไหร่แล้วถูกไหมเราก็อยากจะให้เห็นไงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอมันเอามาผนวกกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลบวกอย่างมหาศาลอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายแล้วก็เป็นวิถีทางหนึ่งที่เราจะทำไงให้คนมาสนใจคนมาติดตามใช่อะไรแบบนี้ใช่คนมาติดตามถูกไหมแล้วพอหลังจากจุดนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะก้าวไปก็คือทำยังไงจะพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเราไม่ได้จะเป็นเองนะคุณชัยวุฒิกับผมเนี่ยถ้าพูดถึงเราเนี่ยเราคุณชัยวุฒิก็บอกว่าก็จริงๆก็พอแล้วชีวิตทุกวันเนี่ยผมชีวิตทุกวันนี้ก็พอนะแต่เพียงแต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าบ้านเมืองปล่อยไปแบบนี้ผมจะบอกให้นะผมก็บอกคนรุ่นใหม่เลยนะเด็กรุ่นใหม่นะถ้าคุณบอกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วคุณไม่มีวิธีการในการพัฒนาคนมาช่วยกันปกป้องป้องเมืองที่ดีไปกว่านี้เนี่ยนะไม่ใช่วันของพวกเราไม่ใช่วันของคุณทินวันของคุณสาธิตวันของพวกผมวันของพวกคุณน่ะคุณตายแน่นอนคุณจะถูกย่ำยีบีทาแล้วคุณก็จะถูกเพื่อนบ้านรายล้อมแล้วคุณก็จะถูกต่างชาติที่ไกลๆเนี่ยทำลายคุณเพราะอะไรเพราะคุณกระจอกคุณเตรียมตัวเลยไอ้พวกที่แบบไม่ต้องเกณฑ์ทหารไม่ต้องมีวิธีการอื่นเลยไม่อยากมีทหารลดงบประมาณทหารพวกเราเอาเลยลื้อกันเลยชาติก็ลื้อครับศาสนาก็ลื้อครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ลื้อครับอยากปฏิรูปมันทุกอย่างครับอยากเปลี่ยนแปลงมันทุกสิ่งเราอยากที่จะสร้างคนขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความสุขแล้ววัฒนาสถาพรไม่ใช่พากันทำลายล้างไม่ใช่พากันถล่มจนกระทั่งบ้านเมืองจะอยู่กันไม่ได้ถูกไหมครับผมถึงได้บอกเรามาถึงครึ่งทางแล้วโอเคเหลืออีกไม่กี่วันเองนะเหลืออีกไม่กี่วันเราก็ไปจนสุดทางแล้วรอมากเลยใช่ไหมรอวันที่8กุมภาพันธ์ใช่ไหมอาจารย์เจนไม่หรอกครับจะได้เป็นไทยใช่ไหมวันที่8มันก็อาจจะยังไม่จบบริบทของการเดินต่อถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอแล้วฮะอย่างที่บอกวันที่8กุมภาพันธ์ใช่ไหมผมว่าอยากกลับมาที่เขาบอกว่าด่านไปด่ากันมาเดี๋ยวก็รวมกันเพราะว่าประเด็นนี้สำคัญคือตอนนี้เหมือนกับว่าบางพรรคบอกไม่เลือกเราเขามาแน่ความหมายคนฟังรู้เนาะแต่เราไม่รู้ว่าลึกๆเนี่ยเขาแอบจับมือกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะข้อนั้นแต่ว่าการเมืองที่เป็นแบบนี้ไอ้ปลุกรักชาติไม่รักชาติอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่อาจารย์เจตพูดเนี่ยแล้วไปสร้างความรู้สึกกับคนในแนวคิดนโยบายบางอย่างเนี่ยประชาธิปัตย์ก็เลยเสนอว่าเลือกเราให้พอสิเราจะเป็นคนคุมเกมเราจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็ประกาศจุดยืนใช่ไหมไม่เอาเทาไม่เอาโกงไม่เอาแตกแยกก็คือเมื่อไม่มีใครที่มีเสียงข้างมากเด็ดขาดต้องผสมกันถ้าเรามีเสียงมากพอเราก็เข้าไปคุมเกมนี้อย่าให้เกิดสภาพเนี่ยอย่างที่พูดกันก็จะได้ไม่กลับไปว่าเฮ้ยด่ากันสุดท้ายมันก็รวมกันเพราะว่าคนไม่ลืมอาการเมืองปี66อ่ะฝั่งหนึ่งด่าว่าเป็นระบอบทักษิณอีกฝั่งบอกสืบทอดอำนาจเฮ้ยเลือกตั้งเสร็จไปอยู่รัฐบาลเดียวกันเราไม่อยากเห็นแบบนั้นแล้วมันมีดีลลับมีอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจุดยืนทางการเมืองผมว่าต้องชัดคุณอภิสิทธิ์ถึงประกาศตั้งแต่เริ่มแล้วในที่สุดก็ประกาศว่าเราขอเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยนะถ้าคนมีความรู้สึกว่าไม่อยากสุดไปข้างใดข้างหนึ่งไม่ว่าขวาหรือซ้ายเลือกอะไรที่มันปลอดภัยประเทศปลอดภัยเป็นเซฟโซนคุณอภิสิทธิ์เข้าสู่การขายพรรคตัวเองไม่ผิดฮะอันนี้ขายตรงไม่มีอ้อมเลยไม่ต้องอ้อมค้อมขายตรงแบบนี้แต่คราวนี้มาดูโพลกันนิดนึงนะครับเพราะว่าโพลของคุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนตอนนี้คือไปสุดแล้วหรือเปล่าคือมันไม่น่าจะขยื่นมากไปกว่านี้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าทำมาอย่างนี้ได้โพลทำมา2 ครั้งล่าสุดก็ประชาธิปัตย์ก็ขยับขึ้นมานิดเดียวไม่ได้มีนัยสำคัญเช่นโอ้โหขึ้นมา 2-3% อย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันขึ้นมาแบบนิดเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับมาดูกันนิดนึงนะฮะวันที่1 กุมภาพันธ์ก็จะถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้าคราวนี้นิดาโพลมาทางนี้ฮะคุณผู้ชมนิดาโพลนะครับบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้อันนี้คือทำตั้งแต่วันไหนนะอันนี้ทำวันที่ วันที่เท่าไหร่ครับวันที่7ใช่ไหม23 ถึง 27นะ23 ถึง 27 มกราคมที่ผ่านมาประชาชนที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคนะครับกระจายระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศ 2,500 ตัวอย่างเกี่ยวกับกระแสการเลือกตั้งอันดับ1
คือคุณเท้งนะครับจาก 24 จุดใช่ปะ ใช่ใช่ 24.76 ขึ้นมาเป็น 29.08 มันตัวมันเล็กครับคุณสายตาผมไม่ค่อยดี ดูหน้าจอ ทีมงานบอกว่าพี่มันก็ไต่อยู่ตั้งหน้าพี่คือ ดูหน้าจอดูหน้าจอ สายตาผมดูมันเล็ก ดูหน้า อาจารย์ จอ โทษด้วยความเคารพมันเล็กผมมองไม่เห็น อาจารย์ช่วยอ่านหน่อย อาจารย์เห็นหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่ได้ คือทีมงานผมเป็นวัยรุ่นหมดเลยคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วผมพยายามจะดูว่ามันใช่ไหม 24.76% ผมต้องใช้2แว่นแล้ว คุณสองแว่นคือถ้าคุณยังไม่แบบ 50 อย่างพวกเราขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะไม่รู้หรอกโอเค 29.08 ใช่ไหมคุณเท้งพออันดับ 2 คือคุณอนุทินจาก 20.84 ขึ้นมาเป็น 22.24 คุณอภิสิทธิ์นี่ฮะที่ผมบอกว่าเหมือนไม่ค่อยขยับมันเล็กน้อยมาก 12.12% ขึ้นมาเป็น 12.52 ส่วนคุณยศชนันท์อาจารย์เชนเนี่ยมาจาก 9.64 ขึ้นมาเป็น 12.12 อันน่าสนใจคืออันดับ5เนี่ยอันดับ5คือยังตัดสินใจไม่ได้ ถึงแม้ตัวเลขจะน้อยลงนะฮะก่อนหน้านี้คือ 14.12 แล้วตอนนี้อยู่ที่ 9.36 อันนี้ก็เลยถามคุณสาธิตว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็จะคือการหาเสียงหรือว่าการที่คาดหวังว่าจะมีคะแนนเติมเข้ามาเขาจะแม็กซ์อยู่ประมาณนี้แล้วหรือเปล่าจะไม่มีการขยับมากไปกว่านี้แล้วใช่ไหม ผมว่า7-8 วันหลังเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพลิกอีกเยอะนะครับผมมีประสบการณ์เลือกตั้งหลายครั้งเนี่ยบางทีคือสนามที่จะเปลี่ยนมากที่สุดคือกรุงเทพคือกรุงเทพตอนนี้มันมีการปั่นเรื่องเลือกเชิงยุทธศาสตร์มาก่อนถูกไหมครับเพราะว่าเทจากสีอื่นเถอะมาเลือกสีนี้เถอะไม่งั้นอีกสีนึงจะมาแต่ตอนนี้พอโพลมันออกเนี่ยคนมันเห็นชัดแล้วมันไม่ใช่พอไม่ใช่นี่ผมว่าคนกรุงเทพส่วนหนึ่งก็จะรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยเมสเซจจากแต่ละพรรคที่ออกไปโดนใจหรือเปล่าถ้าโดนใจแล้วรู้สึกว่าใช่เนี่ยอันนั้นคือตัวตัดสินใจแล้วกรุงเทพนี่ถ้าพลิกเนี่ยคือเปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนเยอะเลยเราเคยมีอยู่ปีหนึ่งเนาะโพลเหมือนว่าจะแพ้เกือบหมดนะแต่พอดูยุทธศาสตร์สุดท้ายอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเรากลับมาทีเดียวเกือบ20นะตอนนั้นครับคือของคุณอภิสิทธิ์สักครู่นี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราขึ้นมาที่3แล้วเนาะก่อนคุณอภิสิทธิ์มาเราอยู่ที่10นะแล้วเรามีเวลาทำงาน2 เดือนนะครับก็ขึ้นมาที่3คุณอภิสิทธิ์ก็เลยกลายเป็นเดอะแบกของพรรคจะมีพลังเงียบหลังจากนี้ไหมฮะพอเอาเข้าสู่คูหาเลือกตั้งจริงๆมันจะขึ้นกว่านี้ไหมจะดันกว่านี้แบบตรงไปตรงมาแล้วคือถ้าพูดโดยคนใต้โดยทฤษฎีนะครับโดยประสบการณ์เนี่ยอันดับ5ที่บอกว่ายังไม่ตัดสินใจเนี่ยมันจะมี2แบบคำว่าไม่ตัดสินใจคือไม่ตัดสินใจจริงๆกับตัดสินใจแล้วแต่ไม่บอกอันนี้จะมีเพราะว่ามันครึ่งเพราะฉะนั้นพรรคใดก็ตามคิดจะไปเอาเสียงจาก undecided vote เนี่ยยากตอนนี้มันก็เกิดศึกแย่งกันระหว่างสีส้มกับแดงมีส่วนแน่นอนน้ำเงินฟ้าก็จะมีส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุทธศาสตร์ที่ทิ้งมาในโค้งหลังๆเนี่ยมันเหมือนกับจะไปเอาจากสีอื่นนี่กลับมาเหมือนอาจารย์เจตกำลังโดนตอนนี้นี่ก็โดนเหมือนกันผมนั่งดูคอมเมนต์อยู่เนี่ยใกล้เคียงคุณทินเชื่อไหมว่าไอ้พวก IO พวกเนี้ยนะผมเนี่ยอยากจะบอกนะว่ามึงทำเยอะๆเลยถ้ามึงโง่แค่นี้นะบ้านเมืองไม่มีทางพัฒนาเพราะพวกมึงไม่ต้องมาด่ากูหรอกIO เหรอไม่ต้องมาด่ากูหรอกมึงบอกไม่ให้ชี้ไม่ชี้ก็ได้ไม่ต้องมาด่ากูหรอกด่าพวกมึงเองแหละไอ้พวก IO ทำไมอะไรรู้ไหมแฟนเยอะมากเลยอาจารย์เจ็ดใช้ Brain Tech ใช้สกรีนในการอ่านคอมเมนต์หน้าจอของเรานี่โฆษณาได้อีกกูพูดคำด่าแสนกูพูดคำด่าแสนได้อีกกูพูดคำด่าแสนด่าเลยนี่ IO อาจารย์ไม่อาจารย์ไม่ได้คิดหรอว่าเป็นคนดูจริงๆคนจริงก็มีบ้างแล้วคุณทินคิดดูนะว่าที่คุณทินถามผมเราจะได้สสสักคนหนึ่งไหมพรรครักชาติเจตจะได้เป็นนายกหรือไม่เนี่ยนะโอ้โหไอ้พรรคที่คุยว่าจะได้สสมากที่สุดอะไอ้พรรคที่บอกกูจะเปลี่ยนแปลงบ้านนี้เมืองนี้ไอ้พรรคที่บอกอุ้ยกูนี่แหละจะเป็นนายกทำไมต้องมาด่าคนอย่างผมทำไมต้องมาด่าพรรครักชาติมึงเก่งไม่ใช่เหรอแล้วมึงต้องด่ากูทำไมล่ะผมก็โดนเลยเนี่ยมึงแน่จริงเนี่ยถูกไหมล่ะอาจารย์จะทะเลาะกับตัวหนังสือบนหน้าจอแล้วเหรอไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมผมจะเปิดโปงพวกคุณลองไปค้นดูซิว่าพอคุณแกะมาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคุณมาดูนะนี่เป็นวิธีการในการที่คุณจะต้องตรึกตรองเรื่องพรรคการเมืองด้วยเพราะว่าพรรคการเมืองเวลาที่เขามาขายฝันให้คุณอ่ะมันเป็นเหมือนในคนพวกนี้คุณทินชื่อคน50 คนข้อความเดียวกันเป็นไปได้ไงวันนี้นะเราบอกกันเลยนะคุณทินคุณสาธิตเจตว่าโบว่าอะไรโบก็ได้นะอันนี้ผมว่าทุกวันอยู่แล้วคุณคิดว่าเรา3 คนจะเป็นถ้อยคำเดียวกันเลยป่ะ ไม่สิอ้าวในเนี่ย50 คนน่ะมันถ้อยคำเดียวกันน่ะมันไม่ IO ยังไงล่ะตื่นครับพี่น้องตื่นค่ะขึ้นเร็วตื่นค่ะตื่น
พิมพ์ จะ ไม่ บอก ทั ให้ นแล้ว ตื่น เนี่ย ค่ะตื่นนึกออกไหมดูดิถูกไหมผมถึงได้บอกว่า พอเราเอามาบวกกับการเมืองนะที่ผมบอกว่ามันเป็นอันตรายเนี่ยคือด่ากันมาด่ากันไปก็เหมือนพวกเนี้ยด่ากันมาด่ากันไปแล้วทำไงสุดท้ายสมมุตินะในนี้สมมุติคุณด่าเจดเละเทะเลยนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นพวกส้มนะครับ วันหนึ่งสมมุติผมไปจับกับส้มนะไม่เป็นไรก็สังคมมันตอแหลแบบนี้ไงถูกไหมเหมือนกันกับสีแต่ละสีที่ด่ากันอะด่ากันเละเทะนะแต่ผมว่าสิ่งที่มันอันตรายคืออะไรไหมอย่างที่คุณสาธิตบอกอะพอมันสู้กันมาสู้กันไปพอถึงโค้งสุดท้ายมันซัดกันหนักมากแต่สิ่งที่เป็นผลบวกในอันตรายนี่คืออะไรไหมคือพรรคแบบอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะมีโอกาสคือพอมึงด่ากันเยอะๆพอมึงซัดกันมากๆพอมึงเสนอนโยบายไอ้ที่มันเป็นแบบสุดโต่งเนี่ยนะคนที่มาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆแต่มีความมั่นคงเสนอมาแต่แรกว่าแบบนี้นำเสนอนโยบายแบบนั้นถูกไหมแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆตามที่คนได้รับรู้นะมันก็จะทำให้คนเริ่มมองอ้าวไอ้นี่ตอนวันแรกที่เขามาเขาพูดอย่างนี้นี่วันที่5เขาพูดอย่างนี้1 เดือนเขาพูดอย่างนี้ถูกไหมเหมือนกันจริงๆพรรครักชาติก็เป็นแบบนั้นนะพูดมาตั้งแต่แรกเนี่ยคนพวกนี้ก็ไม่ไปอ่านนโยบายอยู่ไหนนโยบายอยู่ไหนแล้วเชื่อไหมว่าคนของพรรคใหญ่โตโอฬารมากเมื่อวานนี้ตอนที่ดีเบตนะเขาให้เวลา30 วินาทีผมกำลังพูดอยู่นโยบายอยู่ไหนนโยบายอยู่ไหนมารยาทมีไหมคนจริงๆอันนี้คนจริงๆไม่ใช่ IO ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมนั่งดูคอมเมนต์นะต่อประชาเจตทุกคำเลยถูกต้องไงนี่ไงคอควายเต็มเลยอาจารย์ไม่เป็นไรรายการนี้เรตติ้งจะสูงกว่าเห็นเนี้ยเสร็จผมก็เลยบอกเงี้ยคุณทินถ้าเราพิจารณาในเรื่องการเมืองนะครับที่บอกว่าอันตรายเนี่ยคือเรากำลังทำสัญญาประชาคมพรรคประชาธิปัตย์มีอะไรก็บอกไปแล้วก็บอกแบบนั้นพรรครักชาติมีอะไรก็บอกไปก็บอกแบบนั้นพวกพรรคใหญ่ๆที่สู้กันน่ะคุณจะมาเรื่อยๆแล้วคุณต้องไม่ลืมนะคุณกำลังทำสัญญาประชาคมท้ายที่สุดไอ้ทำไม่ได้ก็เพราะไอ้ประเภทแบบนี้แหละกูกระแสไม่ไหวแล้วกูปั่นต่อกระสุนไม่ได้แล้วกูเลยแจกต่อเนี่ยไอ้แบบนี้แหละพวกคุณจะพังอันนี้เตือนไว้ดีๆนะเพราะด้วยความที่อยากได้ใครมีมากอยากเป็นจนกระทั่งเกินขีดจำกัดท้ายที่สุดเนี่ยพวกคุณเนี่ยพอถึงเวลาจะจับกันนะคุณจับกันอยู่ได้ไม่นานหรอกแล้วคุณก็จะพากันโกหกประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอาอย่างเงี้ยพรรคที่บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงหรอกไม่ได้จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็อยากได้เสียงมาตอนนี้ถูกไหมแม้กระทั่งเอาเรื่องง่ายๆคุณทินทหารมีไว้ทำไมเนี่ยคำอธิบายทั้งหมดเนี่ยอธิบายไปเถอะคนเขาก็รู้เช่นเห็นชาติถูกไหมล่ะมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละครับซึ่งก็เราติดตามการเมืองมาพอสมควรเนาะคุณสาธิตอาจารย์เจตแล้วก็จะเห็นที่ก็พยายามที่ฟังที่อาจารย์เจตแล้วก็พี่สาธิตพูดแล้วเราก็พยายามที่จะวิเคราะห์มันเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่อย่างไรนะครับวันแรกที่พรรคประชาชนบอกว่าจะไม่จับกับคนนู้นสมมุตินะแล้วก็คุณธนาธรมาบอกตอนหลังบอกว่าเปิดกว้างคือนั่งอยู่ตรงนี้วันนั้นจริงๆผมก็สงสัยนะเดี๋ยวก่อนนะเพราะตอนแรกคุณแบบชัดเจนว่าจะไม่สมมติไม่จับกับคนนี้หมายถึงว่ากับพวกแนวในประมาณนี้แต่ท่าทีพอการเวลาเปลี่ยนไปก็จะมีแบบเราคุยกันได้แล้วผมก็ไปเห็นภาพที่คุณอนุทินจับมือกับคุณธนาธรที่พระนครศรีอยุธยาแต่เขาบอกเขาเดินไปคนละทางนะใช่ไงแต่วันนั้นก่อนก็ไปเจออาจารย์เจตที่เจ้าพรหมใช่ประเด็นคือแต่จับมือกันแล้วผมก็บอกเดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้มันมีโอกาสหรือเปล่าที่ส้มจะมาจับกับน้ำเงินแล้วมันมีคุณผู้ชมคนหนึ่งเขาเขียนมาเราบอกจริงๆอ่ะส้มกับน้ำเงินคุยกันไว้ก่อนแล้วด้วยซ้ำก็ภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลรอบนี้ไม่ใช่ส้มไปยกให้เหรออ้าวแล้วผมก็ไม่ได้ว่าใครนะอันนี้ก็พูดตามที่เขาวิเคราะห์กันพอคนตำหนิฝั่งหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ใช่หรอกไปหลอกเขาอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ใช่เราทำแบบนั้นเพราะเราก็ได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ในทางการเมืองนี้ผมว่ามันดูจุดยืนกันไม่ยากแล้วก็คนที่เล่นการเมืองซึ่งมีจุดยืนที่มั่นคงเนี่ยจะพูดวันนี้หรืออีก3 วันหรืออีก3 เดือนหรืออีก3 ปีข้างหน้าก็ต้องเหมือนกันแต่ถ้าเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่าเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเพื่อชัยชนะคุณก็ยอมพูดอะไรก็ได้นี่เป็นต้นขออนุญาตไปต่อกันนิดนึงนะฮะมาดูอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะครับดร.สติธรธนานิติโชตินะฮะเป็นอาจารย์คณะนิติโชตินะขออภัย
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะฮะวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั้นนี่คือเลือกตั้งล่วงหน้านะครับมีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าประมาณ2.4 แสนกว่าคนนะครับผู้ที่จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าได้เป็นกลุ่มของพรรคประชาชนทำให้พรรคอื่นๆอาจจะยังไม่ปล่อยนโยบายหมัดเด็ดในช่วงนี้นี่คืออาจารย์วิเคราะห์แบบนี้นะและรอจนไปถึงช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆเพื่อหวังน้ำบ่อสุดท้ายในวันที่ 8 กุมภาพันธ์อาจารย์เขียนอย่างนี้หมายถึงว่าอาจารย์วิเคราะห์ไว้อย่างเนี้ยทั้งสองท่านคิดยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมก็คือพรรคอื่นๆยังเฮ้ยดูท่าทีไอ้เลือกตั้งล่วงหน้าก็ปล่อยให้เป็นคนรุ่นใหม่คนของพรรคประชาชนไปแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยโหมทีเดียวก่อนเลือกตั้งในวันที่ 8คุณสาธิตคิดยังไงอาจารย์ไม่รู้เขาวางยุทธศาสตร์กันยังไงนะแต่ว่าโดยทั่วๆไปนี่ผมคิดว่าช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าทุกพรรคต่างมีหมัดเด็ดขออย่างเดียวหมัดเด็ดนะอย่าให้เป็นจ่าย3 รอบก็เป็นนั้นใช้ได้ไอ้นั่นยิ่งกว่าหมัดเด็ดเนี่ยนะหมัดน็อกเลยนะแต่ว่าผมคิดว่าเป็นไปได้ที่แต่ละพรรคต่างก็เก็บเขาเรียกว่าอะไรดีเก็บของดีอย่างนี้เหรอไม้เด็ดสุดท้ายไม้เด็ดเหรอวิทยายุทธก้นหีบที่จะยกขึ้นมาใช้ในสุดท้ายสุดแล้วในโค้งสุดท้ายประชาธิปัตย์มีไหมซึ่งผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องนโยบายเนาะคือถ้าเราผ่านการเมืองมาตลอดเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ยจะเลือกด้วยอารมณ์ทางการเมืองใช่นึกออกไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องความสงบจบที่ลุงตู่อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วมันก็กลายเป็นอะไรที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยตัดสินใจเลือกนะครับหรืออย่างถอยหลังกลับไปมีเยอะมากวัฒกรรมแบบนี้เพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามีทุกพรรคที่ชิงดำกันนะครับประชาธิปัตย์ก็มีก็ต้องมีกับเขาบ้างของมันต้องมีดังนั้นเรารอติดตามใช่ไหมครับคือเขาจะกลั่นกรองมาในการทำยุทธศาสตร์การเมืองนะไอ้นี่ถอนความเป็นรองหัวหน้าพรรคออกแล้วเนาะทุกพรรคก็จะดูว่าโดยโพลโดยอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ว่าคนจะตัดสินใจเลือกเพราะเหตุอะไรก็จะมีแนวทางตามแนวทางที่ตนเองคาดการณ์ครับแต่ว่าเที่ยวนี้เหมือนอาจารย์เจตว่าให้ไปดูในเม้นทั้งหลายเวลามีดีเบตมันจะมีการปั่นอะไรบางอย่างออกมาผ่านกระบวนการจัดตั้งเป็นคอมเมนต์เป็นอะไรต่อไปแล้วมันจะเริ่มเห็นทิศทางครับอาจารย์เจตคิดยังไงกับสิ่งที่อาจารย์สติธรคือมันธรรมดาว่าเป็นคนว่าเลือกตั้งล่วงหน้าจะเป็นส่วนมากจะเป็นคนของแบบที่เฟเวอร์พรรคอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าจะเป็นเฉพาะคนที่จะไปเลือกพรรคประชาชนเพราะสมมุตินะครับว่าคนต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพก็คงไม่ได้เป็นคนเลือกพรรคประชาชนหมดหรอกนะครับมีบางส่วนที่อาจจะรอไปเลือกวันที่ 8 เลยยังไม่ได้ตัดสินใจหรืออย่างที่คุณสาธิตบอกว่าจริงๆตัดสินใจเอาไว้แล้วแต่ไม่ได้บอกแต่ว่าไม่ได้บอกโพเนี่ยคุณตินต้องไม่ลืมตอนปี 66เนี่ยนะโพแทบจะทุกโพนะให้เพื่อไทยชนะหมดนะท้ายที่สุดพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลในตอนนั้นถูกไหมได้คะแนนเป็นที่1ถูกไหมผมว่าณขณะนี้ทุกคนเข้าโค้งสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนวิ่ง400 เมตรเข้าโค้งสุดท้ายใครมีแรงมากก็อัดเพื่อที่จะวิ่งทางตรงให้เข้าถูกไหมครับช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยทุกๆคนก็ต้องพยายามทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจมากที่สุดอันนี้ไม่ได้แปลกอะไรแต่เพียงแต่อย่างที่คุณสาธิตก็พูดผมก็เตือนเนี่ยนะครับว่าอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดีนะครับอย่าไปยกกระแสด้วยวิถีทางผิดอย่าไปเพิ่มกระสุนเพราะว่าแม้กระสุนนิดเดียวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายแล้วถูกไหมท้ายสุดก็คือว่าสิ่งที่หาเสียงกันมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ดีมันจะไปจบด้วยเรื่องเดิมนะรัฐธรรมนูญอย่าลืมว่ายุบสภาก็ยุบสภาเพราะรัฐธรรมนูญถูกไหมคราวที่แล้วเนี่ยพรรคก็หากินกันจากรัฐธรรมนูญก็ได้คนเลือกมาพอสมควรนะท้ายสุดอาจจะบอกว่าเลือกความสงบจบที่เห็นชอบหรือเลือกความสงบจบที่ไม่เห็นชอบก็ได้ซัดกันตรงนี้เลยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าจะเป็นไม้สุดท้ายเพราะผมว่าพรรคจำนวนหนึ่งจะอาศัยบัตรสีเหลืองในการรวมคนมาเลือกตัวเองจริงเพราะว่ามันจะพ่วงกันไงพรรคนี้เขาให้เห็นชอบพอเราเห็นชอบปั๊บเราเลือกพรรคนี้ด้วยพรรคนี้เขาไม่เห็นชอบพอเราไม่เห็นชอบเราเลือกพรรคนี้ด้วยแล้วผมว่ามีการวางแผนมาแต่แรกไม่ใช่เพิ่งวางแผนด้วยใครเป็นคนวางแผนก็คิดดูก็แล้วกันใครที่เป็นคนอยากแก้รัฐธรรมนูญสูงสุดก็คงวางแผนมาจากคนนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นการลวงแล้วที่ลวงไปอีกอย่างนึงคืออะไรไหมไปลวงเรื่องของการแก้รายมาตราด้วยนะถ้าใครอยากแก้รายมาตราต้องบอกว่าไม่เห็นชอบถึงจะไปแก้รายมาตราได้แต่มันมีการลวงครับว่าแก้ทุกแบบคือเห็นชอบหมด
คำเห็นชอบคือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญนะแต่มันจะมีพรรคที่ไปพูดแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญเพราะอะไรไม่ใช่ครับ เพราะเขาจะลวงไง ความ พู เห็ ด น ว่า ชอบ ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หมายถึงว่ายกร่างใหม่มาทั้งหมดเลย ก็แบบที่ท่านรองนายกบวรศักดิ์ท่านบอกอะต้องบอกว่าควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นั่นคือคำถาม แต่ถ้าไปบอกควรแก้ไหมเนี่ยแล้วก็ไปพูดกับประชาชนแก้คือเห็นชอบเนี่ยมันผิดนะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันถึงจะเห็นชอบ แต่ถ้าจะแก้รายมาตราต้องไม่เห็นชอบคุณสาธิตคิดในประเด็นนี้ที่อาจารย์จิวิทย์เขาน่าคิดเหมือนกันนะว่า บางทีอาจจะใช้การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ หรือไม่ยกร่างเนี่ยเอามาเป็นตัวปั่นเพื่อที่จะให้เขาเลือกพรรคตัวเองด้วย ก็มี พ่วงกันไป ผมว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งเนาะที่บางพรรคอาจจะเลือกวิธีการนี้มาใช้ผมก็ไปฟังมาหลายเวทีนะก็มองออกนะครับว่ากันโดยตามจริงแล้วเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญสำหรับบางพรรคก็เป็นเอเจนดาของเขาที่เขาเคลื่อนมานานแล้วแต่ว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์กังวลก็คือว่าในสังคมเรื่องรัฐธรรมนูญมันมีความสับสนกันอยู่มากหมายความว่าคนส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าแก้แล้วมันจะไปกระทบตรงนั้นตรงนี้ไหมคุณอภิสิทธิ์ถึงพยายามจะบอกแต่ละพรรคการเมืองคุณก็ประกาศจุดยืนสิก็มีอยู่พรรคเดียวครับที่ไม่ประกาศจุดยืนว่าเหมือนคนอื่นเขาพรรคอื่นก็ประกาศเหมือนกันหมดก็เป็นอยู่ที่ประชาชนถ้าเกิดสมมติว่าคนที่กังวลว่าเลือกเข้าไปแล้วจะมีการไปแก้บางหมวดซึ่งตนเองคิดว่ากระทบสิ่งที่ตนเองไม่อยากให้กระทบเนี่ยก็ต้องเลือกว่าจะทำอย่างไรจะเลือกไปเสี่ยงกับบางพรรคที่บอกว่าจะไม่ยกเว้นหรือเปล่าก็แล้วแต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเราบอกว่าเราเนี่ยมีเงื่อนไขนะถ้าเราจะเห็นชอบคือไป256เนี่ยไม่แตะหมวดที่อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งได้ต้องมีเรื่องจริยธรรมนักการเมืองนะจุดยืนเราเป็นแบบนี้เราจะไม่บอกว่าให้คุณกาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเราจะบอกว่าเราคิดแบบนี้ส่วนประชาชนตัดสินใจอย่างไรก็ศึกษาดูครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูโพลของคนนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะเป็นโพลที่เขาบอกสร้างเสียงฮือฮามากเลยนะครับนครศรีธรรมราชก็ภาคใต้เนาะภาคใต้ จังหวัดใหญ่สุดเพราะพรรคที่ได้คะแนนอันดับ1แล้วคะแนนทิ้งห่างจากทุกพรรคแบบขาดลอยนี่ฮะนิดาโพลทำมาบุคคลที่คนนครศรีธรรมราชจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 51.45 คะแนนฮะเปอร์เซ็นต์54.45%ต่อให้เขียนเข้ามาตัวเล็กแค่นี้นะเขาก็อ่านไม่เป็นหรอก รองลงมาคือคุณอนุทินอยู่ที่ 16.4 แล้วก็คุณเท้งอยู่ที่ 14.34 นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นตัวเลขนี้คุณสาธิตตรงไปตรงมามั่นใจเลยใช่ไหมคือต้องกราบขอบพระคุณนะครับความจริงแล้วในเลือกตั้งปี 66 เนี่ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในพรรคประชาชนมาเบอร์ 1นะตอนนั้นก้าวไกลนะ1,491,000 คะแนนผมจำแม่นขนาดนี้เลยพรรคลุงตู่1,401,000ดิฟกันอยู่ที่หลักหมื่นนะครับเกือบแสนประชาธิปัตย์ลูดลงไปเหลือ 3-4 แสนเองนะแต่การกลับมาของคุณอภิสิทธิ์คนจะมีความรู้สึกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นรายการว่าคนมีความรู้สึกเหมือนกับอุดมการณ์พรรคแนวทางพรรคกลับมาแล้วแล้วยิ่งเราประกาศการเมืองสุจริตไม่เอาทุนเทาก็ผมว่าทำให้คนภาคใต้เนี่ยซึ่งติดตามการเมืองใกล้ชิดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่านี่คือแนวทางที่เขารอคอยครับซึ่งถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณก็โพลเป็นแบบนี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจอย่างเดียวที่ต้องเฝ้าดูต่อไปก็คือว่าจะฝ่าดงกระสุนได้แค่ไหนนี่แหละโอ้โหฝ่าดงกระสุนเลยนะหวั่นใจมากวันนี้คุณอภิสิทธิ์ถึงโน่นเนี่ยกระบี่พังงาภูเก็ตโน่นเนี่ยคุณทินแล้วเราจะไปปราศัยใหญ่ใต้3 วันติดเลยวันที่1นครศรีธรรมราช2หาดใหญ่สงขลา3ตรังพัทลุงครับก็ต้องรอดูกันต่อคุณทินผมว่าพรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องบอกว่าองค์ประกอบข่าวนี้ไม่ใช่แค่คุณอภิสิทธิ์มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าพรรคประชาธิปัตย์น่าสนใจแล้วพี่น้องชาวใต้ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะกลับมาได้ผมว่าองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่ตัวคุณอภิสิทธิ์นะครับไปสังเกตดูเถอะว่าจะมีองค์ประกอบเยอะทั้งแคนดิเดตอีก2 ท่านนะทั้งคนอย่างคุณสาธิตเองหรือว่าใครต่อใครหลายคนนะครับที่คิดจะกลับมาช่วยกันพัฒนาพรรคซึ่งผมว่าการเมืองแบบนี้แหละเป็นการเมืองที่เราอยากเห็นไง
ตกลงอาจารย์เจตนี่คืออยู่พรรคไหนฮะพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรค รักชาติ รักชาติ อ๋อไม่ใช่เห็นพูดเหมือนเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์กัน เรานั่งอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วเราก็กำลังบอกคุณจิมบอกว่าให้วิเคราะห์ให้ประชาชนฟัง เดี๋ ด้ ยว วย ก็คือถอดหมวกจากการเป็นแคนดิเดต ใช่ พรรครักชาติหมายถึงเป็นนักวิชาการ ใช่ วิเคราะห์มาแบบนี้ ครับ โอเค ใช่ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขออาจารย์ได้ไหมครับ ครับ ถ้าคุณผู้ชมตอนนี้โหวตของเราอยู่ที่ 5,295 โหวตใช่ไหมครับใน YouTube ของเรา เราถามท่านนะฮะ การปลุกกระแสรักชาติกับไม่รักชาติ มาใช้หาเสียงคุณคิดว่าได้ผลหรือไม่ ผมขอสัก 200 โหวตได้ไหมครับ ถ้าครบ 5,500 โหวตเมื่อไหร่ ผมจะให้อาจารย์เจตเต้น ผมจะขออาจารย์เจตเต้นอาจจะเต้นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงใครอยากเห็นอาจารย์เจตเต้น ผมจะเป็นผู้ชม เหลืออาจารย์เจตนำเต้นแล้วก็พี่สาธิต เขาขอเป็นผู้ชม ขอบคุณคุณหนึ่งเดอะวันใช่ไหมฮะ คุณหนึ่งเดอะวันเอาละฮะบรูโดเนทเข้ามาให้รายการเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ผมอ่าน ทุกบาททุกสตางค์มีค่ากับเรามาก ผมอ่านเขาไปแล้วขำมากสนุก ต้องคิดให้สนุก เพราะฉะนั้นวนกันเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมอบของดี ทานเลย ให้กับทั้งสองท่านก่อนนะครับ ครับ อาจารย์เจตมีประเด็นหนึ่งที่ผมต้องเคลียร์กับอาจารย์เจตนิดนึงนะ เพราะว่าคุณทำให้ท่านอนุดิษฐ์นาคอนทัพเนี่ยท่านยกมือเก้อเลยนะฮะ ยกมือค้างเก้ออย่างนี้เลยนะครับ คือคุณยังไงคุณไม่สนใจเขาเลยบนเวทีอ่ะเดินผ่านเขาเลยแล้วเขาจะเช็คแฮนด์กับคุณไม่เช็คแฮนด์กับเขาเลยอาจารย์เจตเดี๋ยวผมให้อาจารย์เจตได้อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอันนี้อาจารย์เจตอาจจะต้องได้ใช้แน่นะครับหาเสียงคุณสาธิตเช่นเดียวกันได้ใช้แน่นอนนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากโอยอันโอสถนะครับสูตรนี้ที่ท่านเห็นนะฮะกระปุกสีน้ำเงินแล้วก็ฉลากสีเหลืองเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาครับแต่เขามีสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากโอยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Seagull Electric นะฮะคุณผู้ชมครับแต่ที่เราอยากจะแนะนำนะฮะก็คือเตาอบครับอันนี้แบบมือโปรนะฮะไซส์ใหญ่จุใจครับอบอร่อยแบบมือโปรเมนูไหนก็เอาอยู่เตาอบ100 ลิตรขนาดใหญ่พิเศษครับอบได้เยอะในครั้งเดียวมีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อิสระอย่างมืออาชีพนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณ Seagull นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric ฮะขอบมากครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวครับนี่ผมว่าผมครบเลยนะเครื่องมือในการที่จะไปหาเสียงอ่ะ เห็นไหมทั้งไอทั้ง เอายาแก้ไอมาด้วยนะ ทั้งไอทั้งดมนี่รักษานี่นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่คือยาท่าน้ำขาวนะครับเกี่ยวกับลำไส้คุณผู้ชมยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายนะครับจาก HK Pharmaceutical นะครับไอ้นี่คือแก้ท้องอืดแก้ท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ได้ด้วยนะฮะอันนี้คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลขอบคุณนะครับยาท่าน้ำขาวตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่ผงปรุงรสฮะสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะฮะรวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและนี่นอกเหนือจากทานพวกนี้แล้วทำกับข้าวด้วยนะฮะครับผมให้พี่แทนกับข้าวนะฮะของดีครับทำง่ายด้วยนะฮะแบบนี้อาจารย์เจตครับขออนุญาต ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของดีครับของดีครับต่อไปใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดอันนี้เราไม่ได้แจกบ้านหรือคอนโด พี่สาธิตผมรู้เลย
แต่ นึกว่าแจกทุกอย่าง เรากำลังจะแนะนำแอป เราแจกแอปนะ แอปบ้านๆครับแอปบ้านๆ by Jam นะครับเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันที และนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเลยนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ตอนนี้เลยโหลดมาแล้วครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของถกไม่เถียงและไปดูที่ Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับแอปบ้านๆนะฮะคุณผู้ชม 5,000 กว่ารายการเลยนะฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างบ้านนะอาจารย์เจตพี่สาธิตนี่ฮะเป็นตัวอย่างบ้านที่เป็นอสังหาที่อยู่ในแอปนะที่สามารถที่จะค้นหาได้จากเครือ J-Mart Group นะฮะแล้วยังมีคอนโดอีกนะครับผมบอกได้เลยนะค้นหาตามงบและทำเลอันนี้สำคัญคือคุณมีงบเท่าไหร่คุณอยากดูทำเลไหนยังไงใช้แอปนี้รับรองครับไปดูได้นะครับโหลดเข้ามาครับแอปบ้านๆขอบคุณมากๆเลยนะครับและแน่นอนฮะนี่จอ BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD เลยนะครับเชื่อมต่อง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook นะฮะอย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับอันนี้ฮะ Let's Play AI ที่เราโชว์อยู่ในรายการณตอนนี้นี่คือขนาด 14 นิ้วนะครับเรามี 14 และ 16 นิ้ว 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจก็อย่าลืมฮะเข้าไปดูใน Facebook Tero Digital นะครับมีอะไรไหมชนไม่มีใช่ไหมมีขายของอีกเหรออ๋อมีชนด้วยเหรอครับน่ารักมากเลยอ่ะชนโรแมนติกชนแฮนด์ครีมครับคุณผู้ชมพิมพ์คำว่า CHOL ใน Lazada นะฮะ Shopee TikTok รวมถึง Facebook CHOL ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูเพราะว่าเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติจากน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีน้ำหอมในนี้ฮะเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการบำรุงนะฮะเต็มเหนียวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดดอกพิโอนี่ไฮยาลูโรนิกต่างๆอยู่ในนี้นะครับจริงๆเป็นหนึ่งในประมาณสัก50 SKU ที่ผมมีนะฮะเราขายกันในศูนย์การค้าเป็นหลักฮะศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์แล้วลูกค้าของผมส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะครับปลายปีที่แล้วท่านก็คงได้เริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าผมเริ่มมาขายในรายการเพราะว่าอยากจะให้คนไทยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชาวต่างชาติยอมรับนะครับเพราะผมขายชาวต่างชาติเป็นหลักอยู่แล้วแล้วตอนนี้คนไทยก็เริ่มเข้ามาสนใจเรื่องของสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นชนโรแมนติกลองดูนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับขอบคุณมากครับอ้าว 5,500 กว่าโหวตแล้ว อาจารย์เจตครับอาจารย์เจตวันนี้รำยังนี่มีคนถามอาจารย์เจตวันนี้รำยังจริงๆวันนี้อาจารย์ไปรำดาบวันนี้ใช่ไหมเช้านี้ที่สิงห์บุรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในรายการเอาแหละคือเนื่องจากอาจารย์วันนี้ก็กับคุณสาธิตวันนี้คือไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะฮะตลอดการหาเสียงที่ผ่านมาแต่เพื่อความบันเทิงของผมและเพื่อความบันเทิงของคุณสาธิต ผมจะบังคับไม่ใช่บังคับขอความร่วมมืออาจารย์เจตนะฮะท่าไหนนะอะไร35อะไรผมบอกงี้ครับเวลาไม่มีคนนำผมเต้นไม่เป็นเอาจริงเปล่าจริงน้องๆเขาเป็นคนสอนเต้นคือเรามีเด็กรุ่นใหม่ถูกไหมเขาเป็นคนสอนคุณชัยวุฒิสอนผมเต้นและแต่ละอันเนี่ยยังมีคนมาว่าเราในนี้เลยต้องให้จังหวะด้วยเลยก็ครูเต้นไม่เป็นเอาเหรอนี่คุณมองอาจารย์เจตมองผมแสดงว่าจะให้ผมนำเหรอฮะก็ผมบอกอยู่ไงผมนำไม่เป็นนะไอ้พวกที่บอกต้องนับ1 2 3 4ก็ครูเต้นไม่เป็นแล้วถ้าสมมติผมให้จังหวะล่ะก็คุณก็ต้องเต้นแสดงให้ผมดูคุณจะเอาท่าไหนผมไม่รู้ไงคุณจะเอาท่าไหนเพราะว่าท่าแต่ละท่าเช่นอาจารย์เจตสอนผมก่อนพี่ไฮเขาก็มาสอนเราถูกไหมถ้าคุณจะให้ผมเต้นอะไรคุณต้องสอนผมก็เต้นตามงั้นเอาท่าเอาเปิดคลิปเปิดคลิปก่อนแต่ที่สำคัญผมเต้นให้รายการคุณไปเลยนะคุณให้ผมเต้นอะไรมากมายเนี่ยเอาทำแค่มือได้ทำแค่มือเนี่ยคุณดูอาจารย์เจ็ดเต้นเข้าจังหวะดี
เนี่ยท่าเนี้ย เขาก็ต้องมีคนสอนถูกไหมทุกอย่างต้องมีคนสอน คือคนจะดีได้พ่อแม่ก็ต้องสั่งสอน คนจะเต้นเป็นก็ต้องมีคนสอนก็แค่นั้น ต้องมีครูสอน ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์บางทีสั่งสอนดีคนมันก็ไม่ทำตามแค่นั้นแหละคุณทินมันก็เหมือนกันกับการเต้นนั่นแหละมันต้องมีคนสอน เหมือนผมโดนอาจารย์สอนไงก็ไม่รู้เลยนะตอนนี้ โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูบทกันหน่อยได้ไหมฮะ ดูบทกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ การปลุกกระแสรักชาติกับไม่รักชาติมาใช้หาเสียง คุณคิดว่าได้ผลหรือไม่ คิดว่าได้ผลอยู่ที่ 16%ไม่ได้ผลอยู่ที่ 79%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 5% คนโหวตเข้ามา 5,000 กว่าโหวตนะฮะ ดีฮะคุณผู้ชมเขาทักมาสนุกดีไม่เครียด ไม่เครียดนะอาจารย์ อาจารย์ไปได้ต่อไหมวันนี้ ไปครับไปหลายที่ ก็อย่างที่คุณสาธิตบอกอย่างที่คุณทินบอกแหละว่าคือช่วงแบบนี้มันก็ต้องไปกันทุกที่นะครับ แล้วก็ยิ่งคือแม้กระทั่งพรรคใหญ่ หรือว่าพรรค ขนาดกลางไปค่อนใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสัพพะกำลังยังต้องไปรวมกันไปช่วยกันถูกไหมครับเราพรรคเล็กเนี่ยสัพพะกำลังยิ่งไม่ค่อยมีแต่ละคนก็ต้องช่วยกันหมดทุกที่ครับเพราะฉะนั้นมันเดินสายกันอยู่แล้วล่ะแต่เนี้ยต้องบอกนะต้องชมนักการเมืองนะไม่เคยรู้นะนักการเมืองอึดจริง ๆ อันนี้พูดจริงคือหลายๆอย่างที่ด่านักการเมืองไปเนี่ยนะหนึ่งในสิ่งที่จะไม่ด่าอีกคืออึดจริง ๆ อันนี้จริง ๆ คือตื่นแต่เช้านอนก็ดึก แล้วก็ต้องคือเนื่องจากว่าอันนี้มันไม่ได้ว่าพี่น้องนะเวลาเราพบกันครั้งแรก เราเข้าใจเลยว่าพี่น้องพบเราเนี่ยพี่น้องก็รู้สึกว่าอยากจะพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะตื่นเช้ามาแค่ไหนตอนนั้นเรานอนดึกยังไงเนี่ยนะไม่ว่าตอนเย็นเราจะผ่านอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องสดชื่นพูดคุยกัน อันนี้เราพร้อมจะทำแต่ว่ามันต้องอึดครับมันถึงทำได้ จริงๆนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมอาจารย์ใช่ครับรู้รสชาติของการเป็นนักการเมืองก็ได้ประสบการณ์นะครับได้เรียนรู้หลายอย่างครับจะเอาอีกไหมฮะนอกจากนี้ก็อย่างที่บอกเรายังไม่รู้วันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมจะทำอะไรยังไงเราก็ต้องคิดตามว่าสถานการณ์เป็นยังไงอันนี้คือน้องใหม่ในวงการ แต่คนนี้คือมือเก่าในวงการเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปลงพื้นที่ช่วยหาเสียงใช่ครับไปคลองสามวาครับคุณอภิสิทธิ์วันนี้3 จังหวัดเลยนะกระบี่พังงาภูเก็ตไปบินตั้งแต่7 โมงเช้านั่นนะกลับมาโน่น5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละชีวิตอยู่ได้ด้วยวิตามินช่วงนี้คิดดูคุณชวนเกือบ90แล้วนะใช่นี่วันนี้เมื่อวานตะเวนอยู่นราธิวาสปัตตานียะลากลับมาสงขลาไม่หยุดเลยครับสุดๆยอมใจจริงๆยอมใจจริงๆนะครับสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับอาจารย์เจตให้อาจารย์เจตช่วยอธิบายผมฟังนิดนึงนะครับว่าการที่คุณอนุดิษฐ์นาคอนทัพยกมือเพื่อที่จะเช็คแฮนด์เอื้อมมือมาเพื่อจะเช็คแฮนด์ในเวทีที่มีการดีเบตกันนะฮะแต่อาจารย์ไม่เห็นหรือว่าอะไรยังไงหรือเขาบอกว่าอาจารย์เมินจริงหรือเปล่าก่อนที่จะอธิบายคุณเนี่ยนะครับกล้องดึงกลับมานิดนึงนะครับผมขอโทษคุณอนุดิษฐ์นาคอนทัพด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจคืออย่างนี้วันนั้นเนี่ยมุมกล้องนะครับแล้วก็ตัวของคุณอภิสิทธิ์มันต่างกันคือนึกออกไหมว่าแม้กระทั่งพิธีกรในวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยเขาก็แซวแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์อะไรครับเนี่ยลุกขึ้นมาคือมุมกล้องที่คนเอามาเขียนกันเอามาพูดกันเนี่ยว่าผมเมินเนี่ยครับมันเป็นมุมที่มันฉายกว้างแต่มุมสายตาทั้งของพิธีกรและของผมเนี่ยนะครับพอตอนคุณอภิสิทธิ์ลุกขึ้นมาจะแสดงน้ำใจของผมเนี่ยแสดงน้ำใจกับผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะครับแต่พอคุณอภิสิทธิ์ลุกขึ้นยืนมุมที่คุณอนุดิษฐ์นั่งมันเป็นมุมที่ลับพอดีมองไม่เห็นพิธีกร2 คนก็มองไม่เห็นจากมุมที่ผมเดินก็มองไม่เห็นแต่คุณอภิสิทธิ์แต่พอกล้องเนี่ยคุณฉายภาพกว้างแล้วคุณมาบอกว่าเมินเนี่ยเราไม่เห็นจริงๆพิธีกร2 ท่านก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นนะครับอันนี้ไม่ได้เมินถ้าเห็นเนี่ยไม่มีทางทำแบบนั้นครับโอเคชัดเจนเคลียร์ตรงนี้ใช่แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็อย่างที่บอกก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะครับขอโทษและขอบคุณครับก็ขอบคุณคุณพิสิทธิ์ด้วยแหละนะครับที่แสดงน้ำใจจัดไปคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์ก็คือวันอาทิตย์นี้นะฮะแล้วเลือกตั้งทั่วประเทศวันที่8 กุมภาพันธ์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณทั้ง2 ท่านที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งหมดนี้คือธงไม่เที่ยงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ